ไปทำอะไรตรงนี้วะนั่นสิไม่รอด้วยเฮ้ยทิศคนรถยนต์แถวข้างทางก็ได้เนาะ เดี๋ยวมอไซค์แล้วกัน Let's roll. เหยียบโคตรเหยียบเครื่องใส่ตัวไป อ้าว Ready. Call the shot. มันเลอะเหรอวะจริงมันเลอะเหรอวะจริง มันไม่ได้อันเลิศไอ้สีม่วงอ่ะอันเลิศ He's getting away. เห็นพี่ มันมาจับไปวะ Drone being jammed. มึงวิ่งไปยิงใครวะนั่นทำไมมันวิ่งไปขึ้นรถบักเหี้ยอะไรเนี่ย ตายแล้วยิงขึ้นรถ Yo, Sicario, submachine gun. มีที่สูง Right by the container. กล้อง ไม่มีอ่ะ กล้องไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้อ๋อเอาซัพพลายมาจอดใหม่ที่ยิ้มเอาซัพพลายมาจอดใหม่เว้ย ในพายพื้นที่พาย ซัพพลาย Eyes on small group tangos. Hostile down. There's another tango. 'Heads up, we got a target. Looking at a small group here. Tango down. ยิงม้าหมดแล้วอ่ะ ยังไม่ได้มาร์คสักตัว ยิงยังไปม้าในห้องข้าวเห็นไม่หมดหรอกว่ากล้องสองตัวมันเข้าไปไม่ได้ตัวมันเข้าไปไม่ได้ Shots on small group tangos. เดี๋ยวมันลงใครวะ And target number 3. ลมผมมั่ง I'm looking at a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos. I'm looking at a small group of tangos. มันมีหอให้ขึ้นอีกวะเอาได้แค่นั้นแหละทีมหมดแล้วมองได้แค่นั้น อืม เดี๋ยวไปหาจุดมอง That's one. เอ๊ะมันใครวะ เหี้ยแม่งอันเลิศโอ้โหระเบิดไอ้นี่แจมให้แล้วระเบิดแจมมิ่งให้แล้ว แล้วมันจะได้อะไรวะ ใช้โดรนได้แล้วเนี่ย
ลุกไปทีมทีนี้ ยังไงอ่ะอยู่เนี่ยติดครั้งอยู่ไปไม่ได้ ทีมโดนยิงตรงไหนวะอ๋อเจอแล้ว Took you long enough. อ๋อยิงคนละทางเลยยิงคนละทางเลยยิงจะรอ เกิดใหม่แล้ว ไป Tango down. เนี่ยละ อ๋อทีมมัน แม่ง Frag out. That's a kill. มีคนยิงปืนคนอยู่ อยู่ไหนวะ Frag out. Get some. อ๋ออยู่บนจะได้รู้ไหม โอ้ฝั่งเพื่อน อ๋อมันตรงมาทำไม Eyes on small group of tangos. Target is dead. Clear over here. Get my spot. เออ Let's gather some info really tick. See if we can't grab some intel as to what El Cerrito was working on. เฮ้ยตรงนี้มาแล้วไม่ We've got the intel we need on El Cerrito's research. Together, project ของพี่โจอี้ Good work in Kaimanis. Taking out ใครวะโจอี้ไงอ๋อที่ระเบิดเรือใช่ไหม เออ intel we found on El Cerrito's prototype. first มันค้างอยู่มันเลยไม่ให้เควสสุดท้าย sub with serious legs. We're talking about a boat that could reach as far as Europe and do so completely undetected. Damn, that ain't good. You ready for the good news? We've got an ID on El Cerrito. The intel you brought in helped us connect the dots. I'll send you everything I've got in an email. Outstanding. We got a location on our mad scientist. Negative. His OPSEC is damn good. Multiple safe houses. Never stops at the same place twice in a row, the whole nine. But he's got an assistant that does most of the grunt work. He spends enough time on his phone that we've been able to triangulate his location. So we follow the assistant and see if he leads us to El Cerebro. You got it. Stand by for the data. เฮ้ยไปไหนอะเฮ้ย ไม่ได้มาขึ้นมาไปเอแหละ ทำไมภารกิจมันไม่ขึ้นวะ ไปไหนยี่ แป๊บ ภารกิจสุดท้ายไม่ขึ้นอยู่ไหนวะ คือต้องให้อี้มันเป็นหัว ไม่ได้เป็นหัวเลย ก็ยังไม่มีใครทำเสร็จทั้งนั้นเลย C4 in place. เอาฮอขึ้นตอนนี้เดี๋ยวก็โดนสอยอ่ะ แม่ผมนี่ไง เรายังได้ข้อมูลมันไม่ครบหรือเปล่าเรายังไม่ขึ้นเราไปหาข้อมูลมันมาเพิ่มกันไป เ
tengo balas. เอ้าอะไรวะ โพสต์มิชชั่นโพสต์หลุดอีดหลุด อีกเป็นโฮสต์เหรอวะ อืม แล้วตัวนี้ใครเป็นโฮสต์อีกอยู่ๆมันก็เกิดอยู่ๆมันก็เกิด ตายหมด อยู่ๆมันก็เกิดตรงหน้าไม่ตายก็บ้า El Cerebro is buying loads of มา military แล้วมั้งเนี่ยนี่ไงโผล่เลย อืม กินหลุดทีเดียวโผล่เลย We've got a เว้ยโผล่ location on El. arrived by boat a couple of days ago. Think we should go after it? That Yeah. cargo แสดงที่มันเป็น gold mine. เป็นที่เน็ต We พี่อิ steal ด that boat and turn it over to Bowman. She can have the agency's techs go over it with a fine. เมื่อกี้ก็เห็นเข้ามา ก็ใช่เนี่ยเข้ามาแล้ว ฟาสทาวเวลไป ฟาสทาวเวลไปฐานทัพเราดีกว่าเผื่อมีฮอให้ขับ ไปเตรียมของเตรียมอะไรก่อนเตรียมตัวก่อนในห้องอะ มีไหมไม่เกิดเว้ย มีแต่มอไซค์ รออีกกัน อยากได้สโคปสไนใหม่มากเลยเนี่ย ไหนดูสิ หลุดอยู่คนเดียวเลย แมกกาซีนอีก นี่ไงสโคปโดยพอนแอสซาวไรเฟิลสไนเปอร์ไรเฟิลนี่ไงใกล้ๆเลย เดี๋ยวทาสีปืนเพื่อความรอกันเข้ากันสีชุดเลย สไนเปอร์ไรเฟิล ได้ แรนเจอร์ ผมไปเก็บสโคปสไนก่อนแล้วกันนะ ที่ไหนนะ มาร์กไปแล้วบนแผนที่อะตามมาดิ ไหนวะโอ้โห เขียนว่าสไนเปอร์ไรเฟิลแอสซาวไรเฟิล รอสกายเลย ฟาสทาวเวลมาดิ ตรงบีอะนะ แสดงว่าพี่ยังไม่เปิดข้อมูลยังไม่ขึ้น Santa Muerte is a dark but central angel of death. And that representation of death I'm taking the bike. and life. Tango down. They've seen us. That tango's down. ปืนพกรัวๆครับ ได้แล้วสโคป That's it. I got eyes on the weapons case. นั่นแหละสิ่งที่ข้าต้องการ This will go nice with my boots. อ้าว เป็นสโคปไอ้นี่อีกแล้วจะใส่ได้ทั้งสไนดูที่สไนใส่ได้มั้ยอ้าว ใช้ได้เฉพาะสไนกลแน่ๆเลย อยู่ดีๆก็หลุดน่ะไปไหนกันแล้วเนี่ย มาทั ฮัลโหล วร์ ฮัลโหล มาทัวร์
มาเก็บสโคปอยู่ มันใส่ได้เฉพาะสไนบางชนิดหรอ เก็บกันไปแล้วเหรอเก็บกันไปแล้วหรือสโคปเนี่ย เก็บแล้ว มันไม่เห็นขึ้นเลยวะ ก็พี่อิดยังไม่ได้มาเปิดจุดตรงนี้ไง ก็วิ่งขึ้นมา ไม่รู้เลยมันขึ้นว่าสไนเปอร์ไรเฟิลด้วยครับผมวันนี้แต่เห็นแต่ติดได้แค่ของแอสเซาท์ไรเฟิลก็เลยงง ไปภารกิจหลักต่อแล้วกันงั้นนะฟาสทาเวลกลับที่เดิม ไปไหนไปทำภารกิจหลักเหรอ อ้าว มีฮอให้ด้วยเว้ย รอบนี้ฮอเกิดด้วยพี่เลย หรอฟาสทาเวลมาดิเหรอ แป๊บ Like he figures hiding. โอ้ให้เตรียมปืน ต็อกกัน พี่เคลียร์ปืนแหละชี้ไว้มันน่าจะมีแบบจระเข้อะไรด้วยนะ นั่นดิคนจับกินหมดแล้วให้กดแต่งตัวก่อนเลยนะ ฮะ กดแต่งตั ต้อ ว งกด ก่ ไอ อนเลย ไง กดอะไรนะ แต่งตัว กดไอ อ๋อ กด G กด G กดไอแล้วมากด I และ G เออ รอหน่วยตัดแนมก่อน โอ้โหมันตายรออะไร รอหน่วยตัดแนมสอดแหนม ลงขบวนมาก Enemy activity nearby. Got one. Get down before they see you. มันมีแกมสัญญาณบ้าง ยังไม่เห็นมี ลองบินกันไปใกล้ๆเดี๋ยวก็รู้ Deploying drone. We got a tango. มี He's gone. Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. ไม่เห็นกูเว้ย มิชชั่น เอา เฟ ไป ล ทำอะไรอ่ะ ก็เห็นเนี่ย โดนเห็นไง สเตลเหรอ ใช่
ไม่รู้โทษที ตกใจหมดเลย เซลอีกแล้วเปลี่ยนปืนสินะ คราวนี้สเตลยากเลยแม่งเยอะ ค่อยแคมป์นะ ก็ต้องรอหน่วยสอดแหนมก่อนไงสอดแหนมให้ครบก่อน ฝึกการสเตล ยิงนี่ก่อนต้องยิงนี่ก่อนไอ้บน We got hostile activity. ตรงไหนเนี่ย ก่อนเลย ไอ้เนี้ย Back it up. ไม่เจอ See you. Drone is One airborne. less bad guy. I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. นี่ไง อะไรวะ เงี้ย เหลืองอ่ะงามน่ะ ให้จับเปล่ะ น่าจะให้จับ เมื่อกี้ต้องใส่ใครไปฆ่ามันหรือเปล่า ไม่ใช่พี่ไม่ได้ฆ่ามัน Eyes on a small group of tangos. ทีมเข้าไปจับเลยไม่มีใครอยู่จับมันเลยได้ยัง ร้อย ได้แล้ว เฟล เอ้าไม่ได้ให้จับให้ทำอะไรวะ ฆ่า เดี๋ยวฆ่าเหรอ ฆ่าแบบไม่ให้เห็นไม่ให้มันรู้ตัวเปล่าก็ไม่ใช่ดิบางทีก็ไปฆ่าเนี่ยเราลองดูเควสก่อนเขียนว่าอย่างไร ไม่ใช่คิวดีเฟนส์เหรอดีเฟนส์อะไรวะ ไม่ใช่เฟ้นช่วยเหลือออกมาจากพื้นที่ อย่าให้มันตายหรือเปล่า ให้มันออกจากพื้นที่ให้ได้หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ assist without being directed น่าจะให้มันออกจากพื้นที่ให้ได้ ใช่ใช่ Kill confirmed. อาจจะได้ไม่ เราต้องฆ่าให้แบบมันไม่รู้ตัวด้วย We got hostile. เหมือนช่วยมันแบบลับๆอ่ะ มันเป็นป่านี่ Gonna make you Deploying back drone. up. เดี๋ยวพี่หาตัว Got eyes on the assistant. นั่น Mark ยิง your ตัว distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. เฮ้ยไม่ใช่ มันให้ follow เข้าใจใช่ไหมเมื่อกี้มันเขียนว่า follow อ่ะ ให้ตามมันไปนะ มันเขียนว่า follow อ่ะ เดินเข้าไปใกล้ๆนี่เนี่ย ไอ้หยิบไปยิงทำไม We're good. มันจะยิงกูไง เอาลุงเข้าไปทำไม ก็มันบอก มันให้ follow ยังไงวะให้ตาม ก็ให้ตามมันไปไง เข้าไปทำไมอะ สะกดรอยอ่ะ โอ้กดหิน มันขึ้นอยู่บนหัวว่า follow ไง follow ไม่ให้รู้ตัว สะกดรอยมันไปไง Got some hostile activity. Target eliminated. Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit Drone keep is him up. alive. We have to tail him to El Looking at a Cerebro. small group of tangos. ยังไงมันขึ้นรถไปแล้ว ยังไม่ขึ้น อ้าวเฮียไม่ขึ้นวะ เป็นอะไรแล้วน่ะ มาไว้ไง Eyes on a small group of tangos. เห็นใครวะ ก็ต้องรอ ¿En serio? No.
at a small group โอ้ย of ปวดเยี่ยว tangos. อ่ะไม่ไหวแล้วกินน้ำดิ ลมอย่างดังอะ มันก็ไม่ไปไหนสักทีคือมันให้ทำลายของข้างหน้านั่นก่อน รอยดีมา เห็นอะไรเหลืองๆข้างหน้าป่ะ ทำอะไรนะ มีอะไรเหลืองๆข้างหน้าด้วยเห็นป่ะ ไม่มีนะไม่มี หรือเราต้องไม่ฆ่าตัวอะไรเลย หรือต้องฆ่าจุดแดงให้หมดวะ We need to add more troops. Stay down. Eyes on a small group of tangos. Looking at a small มัน group ก็ of ยังไม่ขยับไปไหนเลยนะ ใช่ ใช่ไง แต่ยังครบ มันกำลังจะขึ้นรถแล้วแบบมัน alert ไปทีหนึ่งมันเลยไม่ขึ้นอะ Kill confirmed. eyes on a small group of tangos. ไอ้เฮียแม่งเฟลเลย ใครทำอะไรกัน แม่ง alert จะไปเก็บให้หมดซะหน่อย แม่งทหารตัวอื่น alert ก็ไม่ได้ด้วย เราลองไม่ยิงเลยทั้งตัวดิ แบบเข้าไปแบบเนียนๆไม่ยิงเลยอะ ไหนก็ไม่ยิงอะปล่อยมันยิงมาแล้วลอง เออปล่อยไว้นะ แป๊บก่อนก็ได้ มาร์คให้รู้อย่างเดียวพอ จำ10 ล้านได้หมดแล้ว Got eyes on the assistant. Keep your distance. They're sure as shit to keep alive. I have to tail เนี่ย him. เนี่ยมันมีซับพลายสีเขียวขึ้นเนี่ยมันให้ทำอะไรเนี่ย ก็นั่นแหละ คือเราต้องไป Drone is airborne. จัดการรถซับพลายเปล่า I'm looking at a small group ร of ถมันอยู่ตรงไหน tangos. อะ เนี่ยไอ้นี่มาเปล่าเนี่ยเห็นกำลังวิ่งมาเนี่ยใช่ปะ ไม่น่าใช่ หรือว่ารอรถซับพลายมาร ถอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย หรือว่ามันให้เราไปขโมยซัพพลายในนี้แบบไม่ให้มันรู้ตัว มีอะไรนะมีซับพลายด้วยเหรอ ไม่ใช่แล้ว มี แต่มันขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ให้ขโมยซัพพลายน่ะก่อนเริ่มก่อนตอนเข้ามาในจุดอ่ะ Eyes on a small เข้า group เข of ตพื้น tangos. ที่ Shit, we're made. The assistant's making a break for it. เจอสไนเปอร์ข้างบนยิงทิ้งไหมเนี่ย ไม่ใช่ I got a target carrying submachine guns. He's dead. มีรถซัพพลายอยู่น่ะมันขึ้นอยู่แต่ไม่รู้ใช่เปล่า โอ้ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ใช่อะ มันเป็นวิ่งปกติ มันวิ่งปกติของมัน มันเห็นใครวะเอาไปยิงดูเลยเนี่ย เนี่ย มันทำอะไรของมันวะ มันน่าจะเห็นแบบพวกมันล้ม อ๋อยิงทนายทิ้งเหรอ ใช่
ห้ามให้ตัวอื่นรู้ด้วยสักตัวเดียวไอ้สามตัวนี้จะยิงยังไง ก็ไม่ต้องยิงปล่อยไว้งั้นนี่ห้ามให้ผู้ช่วยตรวจพบอ่ะห้ามให้ไอตัวนั้นอ่ะตรวจพบแล้วตรวจพบเชี่ยอะไรวะกูงงแป๊บมันบอกว่าห้ามตรวจพบเฉย เห็นเปล่า บอกว่าห้ามถูกตรวจพบอ่ะ Say they taste kind of like rabbit. Nah, that ain't right. For gator tail, the tail's the best part. You need to really marinate the meat, otherwise you get a steak taste like a rubber chicken. Too bad I left my dry rub in my backpack. มันก็ไม่ได้บอกให้คิวด้วยนะให้กูทำอะไรวะ เมื่อกี้ตอนเข้ามามันมีขึ้นรถซัพพลายขึ้นหรืออะไรขึ้นสักอย่างมันอยู่ตรงนี้ ทีมตัวกำลังเดินไป เห็นแล้วรอมันแตกแถวไปเรื่อยๆกัน ไม่ตัวข้างๆเนี่ยหลังอาทีม นั่นแหละรอให้มันเดินจุดอับก่อนดิ ให้มันเห็นนะเรียบร้อย ใครยิงไม่โดน Okay, we're still alright. ต้องยิงให้โดนภายในนัดเดียวอ่ะ มันเดินอยู่ไง ก็ใช่ไงก็รอให้มันเดินไปเส้นตรง ไม่เที่ยเลย ผมกำลังจะยิงอยู่แล้วพี่อิดไปยิงก่อน เนี่ยเดี๋ยว เอาปืนพกยิง เดี๋ยวรอดูตอนวิ่งเข้าอ่ะ ถ้าระยะมันใกล้มากอะเอา ลองวิ่งเข้าโซนเนี่ยใช่ แล้วถ้าระยะมันใกล้มากอ่ะเอาปืนพกยิงจะเอาปืนกลยิง วิอิงดีเลสซิส เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเหมือนเดิม แล้วก็ตายวิ่งผ่าน That tank is good. ไปพร้อมกันเนี่ย Eyes on 2 Sicario. The drone is up. Near the food container. I've got eyes on the system. เนี่ย อะไร Need the tail at limit under มันให้เราขโมยของในนี้ โดยห้ามถูกกดพบหรือเปล่า ใครตกใจเหรอวะทำไมจุดเกิดอาหารไม่อยู่ที่เดิม ไอ้สีเขียวๆนั่นแหละมันก็คือเควสนี้เหมือนกันนี่แหละแต่คือยังไงเนี่ยแหละมันให้เราทำอะไรทั้งอย่าง แต่ไม่ได้เกี่ยวกับซัพพลายที่วิ่งผ่านมันต้องอยู่ในเขตนี้เนี่ยแหละ Eyes on a small group of tangos. Looking at a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos. Looking at a small group of
ยอดตึก Tango down. ย่องเข้าไปจับเมื่อกี้ไอทีมตอนที่เข้าไปจับมันเห็นไม่เห็น ไม่เห็น ย่องเข้าไป He's down. อย่าให้มันเห็นตัวเราอ่ะ เฮ้ยเหี้ยแม่งซวยแม่งเดินมาแถวนี้ด้วยทีมมาเคลียร์ตรงนี้หน่อยดิ ไม่ทันแล้ว ใครเห็นวะ แต่ตัวข้างนอก เห็นใครเห็นทีมวะ เห็นพี่จะไหน ที่ยังไงวะไม่เห็นดิ มันได้ยินเสียงกระโดดลงมาป่ะล่ะ เปล่าไม่ได้ยินพี่อยู่พี่ยืนนั่งเฉย มันเห็นนะเห็นมันวิ่งไปทางนั้นนะตัวหนึ่ง ไอ้นี่มันก็เดินอยู่นะไอ้ตัวสีส้มอ่ะ มันเดิน แต่ละรอบทหารเกิดไม่ได้อยู่จุดเดิมตลอดเลย ใช่ That's a good guy. Yo, we got hostiles. Deploying drone. Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. Lead the tail to El Cerebro. Your target. Excellent. เชี่ยแม่งเดินมากระตุก ต้องให้ทีม2ตัวเนี้ย รอมันเดินผ่านไป มา2ตัวนะ แค่นั้นแหละรอมันเดินผ่านไป มันต้องเดินมาทางเดียวกัน พยายามเก็บให้มันยืนตัวเดียวให้เก็บ ปล่อยมันเดินผ่านไป Location on El Cerebro's chief assistant. He could be our best chance to get our hands on the mad scientist himself. Get to the assistant and extract El Cerebro.
หยุดแล้วหนึ่งตัว มันวนมานี่นี่ก็มาเป็นรถตัวสิบเต็ม มีตัวขึ้นไปข้างบน บนบ้านตัว ทีมที่ว่าให้จับแหละ ทีมที่มาให้จับ ต้องให้มันตรวจพบได้ มิชชั่นเฟล ทีมมันเห็นน่ะเห็นทีมอ่ะ ออกไปแม่งหันหน้ามาทางนี้พอดีเลย จับแบบเนียนๆที่สุดไม่ใครเห็น งั้นลองดู ให้มันหันหลังแล้วก็จับมันจากด้านหลัง น่าจะ ต้องรอให้มันหันหลังแล้วจับ Shit, we got company. Tango down. Drone is airborne. I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. Oh, น้ำมันไม่พอเนี่ย We got a few Sicarios here, Tell me where. near that stack of tires. Here's target number 5. We need to advert. Guys in small group Tangos. ใครจะลงไปจับอ่ะมันยังมันเหลืออยู่ตรงนั้น3 ตัว ใช่อ่ะ เดี๋ยวมันก็เห็นมันเดินขึ้นมาแล้ว ฮันติ้ง มันเห็นใครวะ เห็นได้ไง อ๋อ มันไม่ได้เดินขึ้นมา มันอยู่บนอาคาร แล้วมันอยู่ที่สูงมันเห็น ไอ้ตรงที่ ยืนอยู่กัน2 คนน่ะ มันเห็นจากบนอาคารนะ มันเดินขึ้นข้างบนอ่ะ มันเดินขึ้นบนอาคาร มันอยู่บนดาดฟ้า ต้องนอน เวทีอะไรนะแม่งยาก ก็ยากมั้งเลยง่ายมาแบบ ไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว ยากบ้างให้ไม่ยากบ้าง Nearby. Hang back, they see you. He's gone.มันก็ปล่อยได้เลย Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as
tail until all stable. ผมไปจับ เป็นไง มันรู้ตัวใช่ไหม เหลือตัวโดดๆแล้วลองไปจับให้มันไม่รู้ตัวดิ ให้มันหามันนะ น่ะตรงนี้พื้นที่ปลอดภัยนะ เหี้ยแล้วมึงเห็นก่อน Good shit. แม่งย่องไปเบาๆนะแม่งหันหลังหันหน้ามาพอดีเลย มันหันฟับเลยอ่ะ ต้องดูพฤติกรรมมันเนี่ย ทีมวิ่งเข้าไปชาร์จดิ วิ่งไปไม่ได้หรอก วิ่งไปชาร์จก็ไม่ได้ มันเห็น ไม่ซุ่มๆแล้ววิ่งเข้า มัน ไป เห็น นี่ขนาดย่องไปแล้วนะแม่งหันห ก็ ลัง วิ่ง หันหน้ามาเลย วิ่งไปชาร์จก็ยังโดนเหมือนกัน มีวิธีอยู่ปาหินล่อมัน ปลาหินล่อมันยังไงวะ เดี๋ยวไม่หินไม่ด้วย ผีไงปลาล่อ เอาอะไรเปล่าวะ ปลาควันล่อเลยพี่ยักษ์เอง อ๋อ จับให้จิตมาหาพี่ We need to advert approach and stay down. ยิงฮอ ลองปลาดูถ้ามันเห็นแล้วมันจะหันเลยเปล่ายิงขนาดนี้ ยิงบนเสานี่ยัง นายจริงไปแล้ว Deploying drone. I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. Lead the tail until El Cerebro. มีตัวเดินขึ้นบนอาคาร เก็บมันดิ เกียร์ดิ There's a target right there. ยังไม่เห็นมันเลย เก็บมันแล้วค่อย กำลังขึ้นไปเทคดาวน์มันอยู่ ไอสัตว์มันเห็นใครสักคนนี่แหละ แม่งกำลังเดินลงมาเลย มีทีมอ่ะ อ่ะเก็บให้แล้ว ใครจะไปจับมันเดี๋ยวจะปลาตัวล่อจับเองวะ ก็ต้องไปจับดิ See how they like a simulator. มันหันหลังไว้แล้ว ไม่ alert เว้ยเดินมาดูอยู่ ได้เนี่ยมัน ได้ไหมเดี๋ยวเอาอีกที มันยืนงงอยู่ ยังหันหน้ามาทางนี้อยู่อ่ะ ปาไปหน้ารถมันนะพี่ Doing a simulator. มองไม่เห็นเลยไม่ติดต้นไม้ เฮ้ย ผิดลูกเปล่า นึกว่าผิดลูก ไม่ผิดแหม พี่ลงไม่จับเลย เฮ้ย มันเดินไปไหนอะมันเดินเข้าไปในบ้าน เอ้ย มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้ตรงไหนด้านหน้าตรงไหนด้านหลัง มันหันหลังอยู่ ย่องเข้าไปนิ่ง มันหันหน้ามาทางเนี้ยมันหันหน้ามาทางตัวอี้เขาเลยอี้ เอาไม่ มิช ได้ ชั่นฟิล อะไรวะ เรียบร้อยมิชชั่นฟิล ๆ อ้าวไปทำอะไรมันถึงเฟลอ่ะ ไม่รู้ ก็เมื่อกี้มันก็ขึ้นเวลานับถอยหลังแล้วนะ เออโกงมาก อะไรวะ ไปกดค่าทิ้งหรือเปล่า หรือยังไง รออีกรอบเอ้ยมาเลยอี้แม่งเข้าไปลองมิชชั่นฟิล เฮ้ย ทีแรกมันขึ้นนับเวลาเลย ใช่ขึ้นอยู่เห็นอยู่กรูด เออ กรูดปุ๊บ ดาวลืมไปผมก็อัพไว้นี่หว่า ไอ้ระเบิดจิปาถะนี่ มีถึงงั้นก็พอไม่หลอกว่า เออ เอาไว้หนึ่งเหมือนกันเนี่ย อะไร เริ่มมืดแล้วด้วยดีมืดด้วย แม่งทำตั้งแต่เช้ายันมืดอะ มืดนี่ดีหน่อย ม
มันเห็นตัวเรายากขึ้น The drone is up. Got eyes on the assistant. Keep your distance and Shoot sure as his shit man. keep him alive. Have to tail him to El Cerebro. Eyes on a small group of tangos. Looking at a small group of tangos. I've got eyes on the captain. Got one. แล้วเมื่อกี้มันจะนับเวลาให้ ต้องเอามาออกจากพื้นที่ด้วยหรือเปล่า โอ้โห มันมีตัวที่อะไรเดินขึ้นมาวะ Over by คราว that. นี้ทหารแม่งเยอะด้วย Tangos. Eyes on a small group of tangos. มันเห็นใครวะ เห็นใครวะ เห็นโดนมันเห็นโดนวิ่งผ่าน โดนใครปะ ไม่รู้ ผมไม่ได้ใช้โดน โดนพี่มันไม่น่าจะ มีคนเดียวใช้โดนมีคนเดียว แม่งเห็นโดนวิ่งผ่าน เฮ้ยแต่มันไม่ได้ พี่น้ำบอกโดนสเตลแล้วไงวะไอ้ไหนบอกโดนสเตลแล้วไงวะ โดนสเตลมันไม่ได้หันหน้ามาทางโดนเมื่อกี้ ก็มันเห็นอะไรวะงงแบบ ไม่เห็นอะไรนะอยู่ในป่าอยู่นะ ไอ้ยี่แม่งอยู่ในป่ามึงเห็นอะไรเนี่ย ผมเห็นศพเพื่อนมันแบบ เพื่อนมันตาย ถ้าจะใช่ เฮ้ยทหารโล่งเลย ขึ้นบนอาคารเรียบร้อย Drone is airborne. ปาระเบิดล่อเดี๋ยวอีอยู่ไหนวะ เหมือนกัน อย่าตกใจ Enemy activity nearby. เอาไงรอบนี้ นี่เดินอ่ะ มันไม่เดิน เฮ้ยมีตัวเข้ามาในอาคาร ข้ามไม่เห็นนะปลาใหม่ได้ไหมพี่ There's a flash crash for these elements. ทำไมต้องปลาตัวฟูด้วยเนี่ย มันไม่เห็นปะ เดินมาแล้วเดินมา ไม่ได้ปลาใส่จะได้อ้อมอีกทางเลยปลาอีกลูกอ่ะ Doing a simulator. เราลองล่อมันออกนอก เทียมหันหน้ามาทางนี้เทียมไม่ได้วะพี่ ระเบิดหมดยังอ่ะ ผมยังมีอยู่อีก2 ลูก จะออกไปเห็นแน่ มันปลาใหม่ ปลาแล้วอย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยแม่งงงจะไปทางไหนดี เอออย่าหันทางคุย
กำลังอ้อมไปจับมันมันกำลังมืออยู่ HVT is tagged and tagged. เนี่ย เอ้ยไม่ได้มันไม่ได้ให้จับมันไม่ได้ให้จับ เหมือนให้เดินไปทำอะไรใกล้ๆเมื่อกี้ แอบฟังแอบฟัง แอบฟังมันคุยกันน่ะ มันคุยโทรศัพท์ 20 วิ อยู่ใช่ไหม ใช่มันคุยโทรศัพท์อยู่ แอบฟังแอบฟัง อะไรสักอย่างอะ รู้แล้วไอ้คน เอาโดนไปแอบกูไปขอคนอีกทีกูต้องไปแอบฟังใช่ไหม ใช่ด้วยแอบฟัง มันจะแอบฟังยังไงวะ ไปเดินอยู่ใกล้ๆมันจะให้มันรู้ตัว ตอนมันหันหลังอะ แบบเมื่อกี้แหละแบบ ไม่ก็เข้าไปอยู่หลบอยู่ข้างบ้านอะไรเงี้ยมันจะมีบ้านพังอยู่อะไปหลบอยู่ในบ้านนั้นน่าจะได้หรอก เดี๋ยวรอบ้านหลัง เดี๋ยวปาระเบิดไปให้ใกล้ๆบ้าน บ้านหลังนั้นเข้าไปได้ปะล่ะ น่าจะ ถ้าเข้าไปได้ก็เอาเลย Target. Kill confirmed. แต่รอบนี้ทหารเยอะว่ะ รอมันได้อยู่ Second target, right there. Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. The drone is up. เดี๋ยวรอ One eyes on an enemy. แป๊บนึงโดนรอได้ แต่มันนี่ยังไม่ต้อง Of tangos. ไปยึดแม่ไม่หานโอ้ย ใช่รอบนี้ทหารเยอะ เหี้ยเลยไม่เห็น บอกแล้วต้องรอออกมา หานขึ้นไปข้างบนอ่ะเก็บข้างบนก่อน ผมอยู่บนหอสไนเปอร์ เอาโดนรอให้อยู่โดนรอให้อยู่ เฮ้ยเหี้ยโอ้แม่งวิ่งมา ไอ้วัวโดนรอมา เฮ้ยเห็น สักทีอ่ะ อันไหนที่เห็นไหมวิ่งมาทางนี้แล้วพี่เลย ไอ้วัวโดนรอมาจะไม่มาได้ไง เนี่ยมาแล้วเนี่ยมันคุยโทรศัพท์ยังไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยอีก ก็ต้องไปอยู่ข้างหลังมันใกล้ อยู่ข้างกูเลย ๆใกล้ไม่พอ ใกล้ไม่พอยังไงอ่ะคือไม่คุยโทรศัพท์เลย อีดู แม่งหันหน้าทางนี้ อีดูไหมนะรู้แล้วไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยว หันหน้าไปทางนู้นอ่ะแต่นี่ออกไปเองคุยแล้วเนี่ยไอ้มันไม่ได้คุยอ่ะมันถือปืนอย่างเดียว ดูไหมกำลังเข้าไปไม่ใกล้พอไม่ต้องใกล้ สเตลเอาของจากตัวมันมาหรือเปล่า พี่เฉียด ใกล้สุดๆแล้วเนี่ยไม่ได้ห่างมันเลยเนี่ย ไปยืนอยู่ข้างหลังมันอะ เนี่ยอยู่ใกล้มันเลยรอไปข้างหน้าไหม ให้เข้าไปข้างหน้า ไม่ได้แล้วต้องรอมันเข้าข้างในแล้วเป็นทหารตีปลาเหยื่อรอบดิ ตรงนั้นแหละใกล้ๆเลย ตามไปแอบในพุ่มไม้นะหาไม่เจอ นั่นแหละจะไป จะไปอย่างนั้นแหละ เนี่ยเห็นหน้ามันขึ้นแล้วอะไรวะ20 วิภารกิจที่อะไรเนี่ย ลุ้น โคตรลุ้นอะ ลุ้นมาก รีบไม่หันมามิชชั่นอัปเดต อ้าว มิชชั่นเฟล what เฟลอะไรวะที่อะไรวะ
ทาร์เก็ตสุดโค้ด เฮียวิชั่นอัปเดตวิชั่นฟิล ชาเปลี่ยนที่เกลเฮียอะไรวะเนี่ย พวกไปทำอันอื่นก่อนเถอะวะ ปวดหัวกับมิชชั่นนี้มากให้มันทำเลย เฮียเราอยู่นี่มาเกือบ2 ชั่วโมงกว่าๆนะ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยแถวนี้มันมีฟรีโซนอยู่ด้วยนี่วะ เอาไงยังจะเอาอีกรอบ สักรอบอะสนใจ เฮ้ยพอถึง20 ปีไม่ต้องฆ่าเปล่าวะ เออ ต้องรอให้มันนี่เปล่าแล้วก็เดี๋ยวลองจับมันดูก่อนเอาตรงเมื่อกี้เลยตรงเมื่อกี้ดีที่สุด Target eliminated. ทหารอีกตัวหนึงเนี่ยวะ Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. Deploying drone. แม่งนอนอยู่ Need to avert approach. Stay down. Got eyes on the captain. ไปให้รอบมาเลย มึงให้ทำ ทหาร ไง มัน อะ ทหารมันนอนอยู่รอเลยก็ได้ มานี่เร็ว Por aquí hay algo. ¿Quién eres, güey? Chingada madre, me huele a puerco. Huele a puerco, chingado. Por aquí hay algo culero, así que alertas. จะเห็นพวกเนี่ย Chingada madre, me huele a puerco. ¿Qué? Aquí hay algo, compás. เรียกมันหันหน้าไปทางนู้นเนี่ย มันแอบมันไม่มีที่แอบเหี้ยไปตรงไปเลยทีม ตายเหยื่อใช่ไหม มาเหยื่อเอาตรงเมื่อกี้เลย เอาคานไว้ก่อน เฮ้ยใครคานมาตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยทำไมตกอยู่ตรงนี้ไอ้สัส ไปแอบไปทีม ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งตก ก็เห็นระยะย้อยแล้วนะอ้าวได้เฉย Madre, me huele a puerco. ถ้าออกหานต้องนับใหม่ด้วยใช่ไหม มันไม่มาหากูวะ ทำไมเดินขึ้นบนวะ เดินไปไหนเนี่ย หรือต้องรอออกจากพื้นที่วะ ไม่ได้รอหรอก มาที่เดิมทีมมาที่เดิม โอ้ยผมอยู่ไกลเลย เอามาให้ทำอะไรเนี่ย ทาร์เก็ตโค้ด เทคดาวน์เลยไหม ไม่ใช่เทคดาวน์ไม่ได้ ทาร์เก็ตโค้ดปิด คือต้องขนาดเนี้ยแล้วก็ไอ้นี่มันเปล่าก็เดี๋ยวลองดูดิ ลองเทคดาวน์หรือเปล่าหรือยังไงมิชชั่นอัปเดตมิชชั่นเฟล เมื่อกี้ทำอะไรดาวอ่ะ ที่อะไรของมันวะเนี่ย เมื่อกี้เทค มันบอกทาร์เก็ต
ให้คนหาโค้ดเหรอ มันบอกโค้ดทาร์เก็ตอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป้าหมายค้นหาเป้าหมายอะไรของมันวะงงไหม งงเด้งงเด้ มือครบ20 วิแม่งก็ยังเฟลอยู่ดีอะไรเนี่ยดีเล็กเด็กเอาวิคือครบ20 วิยิงหัวแม่งเลยเงี้ย มิชชั่นอัปเดตมิชชั่นเฟลงงแป๊บ แม่งงงแม่ง ไอ้ อัปเดตแล้วมิชชั่นเฟลมึงจะอัปเดตเพื่ออัปเดตถ้าว่าเฟลใช่ไหม Got hostile second target. Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. Target number 2 there. เดินไปไหนวะ Down. Give it a ทำไมเดินมาทางนี้วะ ไม่เอาขาหนีอยู่ยุ่งกับกูไหนวะตอนอี้จะค้างลงไปใกล้ๆเลยวะเฮ้ยใครปาระเบิดตอนนี้เนี่ยโอ้โหน่ารักมาก เนี่ยหันหลังแล้วนี่แต่มันมีแสงไฟว่ะต้องล่อไปที่มืดๆอะ Drone is airborne. จะรอดตรงไหนอะ เนี่ยเห็นกูอีกแน่เลย ไม่สนใจ ไม่ได้ยินเสียงโดนไม่ได้ยินเสียงโดนมันม ยิ อง ง ทิ้งแม่งที่เห็นหัวไม่เห็น เว้ยไม่สนใจไม่สนใจดีแล้ว เฮียทีนี้มันจะมาสนเสือกมาสนใจกู เดี๋ยววิ่งขึ้นไปหาไอ้ทีมเลย เออเสือกมาสนใจทางนี้ แล้วโดดจากตึกไม่ได้ด้วย มันขึ้นไปแล้วไอ้ทีมมันขึ้นไปแล้ว ไอ้ห่าไม่เดินขึ้นมา มันลงไปแล้ว หน่อยเยี่ยลงมาหากูเฉยเยี่ยกูจะหนียังไงเนี่ย Fuck it. มันเห็นโดน ฆ่ามันก็ไม่ได้ ว่าไปที่อื่นก่อนไหม แม่งเคสสุดท้ายเลย เรื่องสุดท้ายอะดิ เฮ้ยลองไปเสิร์ชใน Google ดิทีมเราเอาไปเสิร์ชใน Google ดิวันหลังมันน่าจะต้องทำแล้วแหละ มันแป๊บ มันชื่ออะไรล่ะไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ EL นั่นไงนี่ไงแม่งเสิร์ชเจอด้วย
ช่เหรอวะ ELCER นี่ไงเจอแล้วทีมเจอยัง ยังเลย มันให้ฆ่าให้หมดเหรอ เอาไปดูดิเนี่ยตกเนี่ยดูล่างๆเลยอ่ะแต่นาทีที่เท่าไหร่วะ1 ชั่วโมง 2 นาทีอ่ะไปดูเว้ยมันฆ่าไอตัวนี้มันไล่ฆ่าไอ้นี่อ่ะมันไล่ฆ่าลูกน้องหมดเลย แล้วตรงกลางมันมีอะไรอ่ะ มีเรดาร์เหรอ แล้วมันจับไปเว้ย มันเอาออกนอกพื้นที่อ่ะแต่เราเอามันออกนอกพื้นที่ยังไงอ่ะ เนี่ยมันก็ยิงทิ้งหมดเลยนะเอาคนละเควสกันนี่หว่า คนละเควสกัน เดินหาคนน่าจะเป็นอันนี้แหละ EL นี้แหละ ลองดูไว้ว่ามันยิงการได้เลยวะ ไม่ใช่เปล่า ได้เดี๋ยวลองดูก่อนต้องมีอ่ะมันอยู่ในแก๊งนี้แหละ EL นี่แหละเพราะเราทำมาหาก่อนนี่ไงตรงนี้ใช่ไหมใช่ เรายังทำไม่หมดหรือเปล่า ทำไมมัน มันก็ คนละเควสกันแน่เลย ลูกหน้าลูกเดียวกันเลยนะ คันเดียวกันนั่นแหละ ทำไมมันติดอยู่ตรงเนี้ย ไม่หาเควสเราไม่เจอวะ ผมกำลังหาอยู่จะใกล้จะเจอแล้ว เนี่ยระเบิดเรือมาแล้ว ต้องไล่ดู
ยเรือ ไม่เห็นมีทำแบบเราเลยอะไปแต่ปืนกล เจอแล้ว เจอไหม เจอแล้ว นาทีที่เท่าไหร่ นาทีที่55 40เฮ้ยมัน ใช่ใช่นาทีที่55กำลังดูอยู่มันทำอะไร แล้วมันก็คง เฮ้ยมันปล่อยให้มันเราต้องซุ่มไปเรื่อยๆจนมันขับรถหนีแค่นั้นแหละ อ๋อเราคอย คือกูต้องรออ่ะ เออ คือต้องรอว่ะต้องรอ ใช่ใช่ จนกว่ามันจะขับรถหนีเองอ่ะ นี่ไงมันมาแล้วปึ๊บ ต้องรอคือเก็บลูกน้องมันให้หมดก่อนเลย อ๋อไปเก็บลูกน้องมาให้หมดก่อนแล้วค่อยรออย่างเงี้ยเหรอ ไงต้องรอจนกว่ามันจะขับรถหนีเองอ่ะ Tango down. งั้นแม่ก็ไม่รู้สักทีอ่ะ เชี่ยแม่งให้กูรอ แต่ต้องเคลียร์ลูกน้องให้หมดก่อนใช่ไหม Besos a la familia, ma. Organize ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ถ้าลูกน้องมันไม่เดินมาใกล้อะ our shit. Keep him alive. We have to tail him to El Cerro. เราต้องไปใกล้มันไหมเด็กเนี่ย ไม่อะนอนรอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขับรถอ่ะเหี้ยแม่ง กูต้องรอใช่ไหม ผมว่ามันนานกว่านั้นอ่ะ ก็เห็นว่าตอนที่มันตัดมาตอนมันมาตอนกลางคืนแม่งตัดมาเช้าอ่ะ ชั่วโมงอะเอาง่าย รอสักพักเนี่ย รอพอมันมีอยู่แล้วนะวิ่งไปก็ ใช่ เตรียมปืน แล้วก็ยิงนะเราก็ยิงอยู่ไปงั้นแหละ ไอ้เหี้ยแม่งก็ หรือต้อง หาวิธี ให้ นะ ครบ20 วิแล้วก็ถอย ไม่มันรอเลย ไอ้20 วิแล้วก็ ดูคลิปอะมัน บอกว่าเข้าใกล้เป้าหมายมากเกินไปไงให้ออกมา ใช่ ภารกิจรอตาม ภารกิจรอ กดรอย ไปพับจอดูคลิปก่อนยังได้นะเนี่ยพี่เจะอี้ไปดูคลิปดิเดี๋ยวผมคอยเก็บตัวแตกแถวเผื่อแม่งเดินมาแถวเรา ให้ทำอะไรนะดูคลิปอะ เดี๋ยวแม่งไปเฟลอีก ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่มันก็มาวิ่งขับรถตามเลย แค่นั้นใช่ไหม ดู2 รอบแล้วคลิปมันตัดไปแล้วมันก็ขึ้นฮอแล้วก็ขับฮอตาม อืม ห้ามตอนขับก็ห้ามไกลเกิน10 วิเด้อต้องเห็นเป้าหมายตลอด เหมือนแอปพลิเคชันอ่ะ ถ้ากดรอยแล้วจะคิดก็เหมือนกันอ่ะ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ อยู่บนฮอน่าจะเห็นตลอดเลยแล้วแหละไอ้สกิลบูลเลตเพิ่มกระสุนเท่าไหร่วะ อ๋อ แมกกาซีน แม็กอะโมบาย50%
งแต่งตัวละครรอ นี่มันเล่นคนเดียวนี่หว่า ใช่มันเล่นคนเดียว The drone is up. Marking a captain.เช็คเวลา8 โมง8 โมง 10 นาทีตอนนี้โดนบินได้ทั้งวันแล้วอะ คนที่เล่น อืม แบตเตอรี่ อันลิมิตแล้วใช่ไหม ปล่อยมันบินได้ทั้งวัน รอไป15เนี่ยจะอัพลิมิตเนี่ยจากความร้อนอะ Ahí está la plebe. มันขึ้นที่หัวให้มอโลอย่างเดียวเลยเว้ยไปยังวะ ยังอยู่นะ Unidad bird approaching. Stay down. จะหลับแล้วเนี่ย รอนานอยู่พอสมควรนะ I got a third.ยืนแต่งตัวรอ ตัวรอแม่งเลย อยากจะบอกตอนนี้เวลาคือเวลา
รอต่อไป Si lo viste aquí es cierto. Si te lo cuentan en otro lado, no les creas nada. El meritito blog de los chingones. Olivia Mucho Blog. Síguenos en la web y siente el poder de Santa Blanca. Pueblo. Hermanos bolivianos. As you sit comfortably in your homes, as you go about your day of working, taking care of your families, you might be wondering, why you did not spy against the rebel bandits matters to you? You think you're not affected by life, you're only attacking these foreigners working in our country. But that couldn't be further from the truth. This fight with the rebels is nothing less than a battle for the very freedom of Bolivia. The government-supported foreign investment has done much to improve the lives of the average Bolivian. And more than that, it has given the enterprising Bolivian the opportunity to make a real go of it, to create a business that can provide for his or her family. มีดีท่าว่าจะข Bolivians นาด are a นี้ peaceful people. We believe ต้องรอ with our land and with each other. But we want the harmony of ต้องรอลูกเดียว นั่งแต่งปืนเล่นอยู่ตอนนี้ รอเลยนะ members are fighting to keep Bolivia free. ผมนี่แต่งปืนเล่นเลยครับ Algo especial, DJ Perico. On the phone right now with the beauty of beauties herself, the elegant, la más guapa, Nidia Flores, mamacita de mi vida, la reina de belleza, the beauty queen. Welcome to the show. Gracias, Perico. It's a pleasure to be talking with you. Now, can you confirm or deny these exciting rumors floating around the campfires about a new submersible that El Cerebro's cooking up? El Cerebro, mi chico, genius that he is always designing and constructing new equipment for Santa Blanca. I've known him and his family for many years, and I've always known that he has a special gift. Sigue así, chiquillo. Neta? Is it fully submersible? Or is it one of these floaters that hangs around right below the surface of the water? Pues sí, papacito, it is true. He has constructed for us a fully submersible craft that will be completely invisible to radar and satellite imaging. It is a working prototype, and within weeks we may have these submersibles exporting our We're at a products Sicario to over here, Europe. by the stack of tires. Question everyone is asking. Will these new narcos use that bathroom? ¿En serio? No. Ahí lo tienen. The truth straight from the lovely lady's mouth. And now, back to the music that makes your culo bounce up and down. Pueblo. Hermanos bolivianos. As you sit comfortably in your homes, as you go about your day of working, taking care of your families, you might be wondering, why you did not spy against the rebel bandits? มึงแม่งไม่ขยับไปไหนเลยไอ้เหี้ย You're not affected. They're only attacking these foreigners working in our country. But that couldn't be further from the truth. This fight with the rebels is nothing less than a battle for the very freedom of Bolivia. The government-supported foreign investment has done much to improve the lives of the average Bolivian. ฉันยังต้องรออีกนานไหม Enterprising Bolivian the opportunity to make a real go of it, to create a business that can provide for his or her family. Bolivians are a peaceful people. We believe in living in harmony with our land and with each other. But we want the harmony of our ปล่อยโดนทิ้งไว้อะพี่ เออ I am el general ปล่อยโดนทิ้งไว้อะ Seguridad, and I ปล่อยทำไร promise มัน to ยังอยู่ make อยู่เลยเนี่ย members โดนก็ of ยังอยู่ตรงเนี้ย Bolivia บินอยู่นี่แหละบิน ก็ใช่ Deploying drone. That makes 5.
Aquí hay para todos, pues. ไอ้นี่มันไปขับรถเล่นทำไม ใครขับรถเล่น อยู่ๆบอทมันก็เดินไปขึ้นรถแท็กเตอร์เฉยเลย อ๋อ อยากได้กล้องสไน G28 ว่ะ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย Just spotted one with submachine guns. มีให้เก็บตัวแถวนี้ ไม่ใช่ตะโขบไม่ใช่ แมกกาซีน ไม่เห็นมันกระดิกไปไหนแล้ววะตูมตามก็ไปได้ทำยังไงมันถึงจะไปอะต้องรออย่างไรวะเนี่ย ต้องรออ่ะ รอจนมันอยากไปเองอ่ะ มึงต้องให้กูรออีกนานไหม
ต้องรอกันนานไหม My mother was the first person to call me Madonna. Then it was the other niños at school. As I got older, it ที่ was เรารอมา boyfriends, ตั้งแต่8 โมง ตอนนี้บ่าย 2 แล้ว To be honest, my mother has never stopped calling me Madonna. หรือว่าแม่งสุ่มเวลาวะ But there are even some women out Unidad bird approaching. Stay down. there who want to ban the actual word of Madonna's love. Even if they don't like the word, they don't get what they fucking want. They don't make millions of dollars a month shipping products all over the world. They don't have a agenda or hundreds of sicarios ready to die for them. So chicas, be mandonas, be bossy. If you're una cohibida and you're not una cabrona, you won't ever be the fucking boss. Y que se quiten los pasos de mesa, cabrón. Going in a car. Wow, actually? Do you think he's gonna walk there or he's going in a car? Keep around here? I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. Lead the tail into El Cerebro. Wow, actually? Do you think he's gonna walk there or he's going in a car? Alright, I'm heading.ผมเปล่า หึ Unidad bird on patrol. Watch out. Copter, get down.
มึงต้องให้กูรออีกนานไหม ต้องรออีกนานเท่าไหร่เนี่ย Drone is airborne. ใครยิงแล้ววะ เปล่านี่ นี่เสียงปืน ผมชักแม็กเล่น แมลงวัน มันก็ยังไม่ไป แต่ไอ้นี่ อะไรนะ รถแท็กเตอร์ทั้งวันเลยเนี่ย มันก็ยังไม่ลง มันไม่ได้บั๊กนะเควสอะแต่มันเหมือนมันสุ่มเวลา น่าจะใช่ น่าจะสุดแล้วเอาไปก่อนก็ได้ถ้าเป็นคนจริงๆยืนตั้งแต่8 โมงเช้ายัน4 โมงเย็นไม่ใช่ ไอ้ เฮ้ยยี่ อะไร มันไม่ได้รอเว้ย ฮัลโหล เออ มันไม่ได้รอ พอจริงๆอะพอขึ้นอาหารปุ๊บอะมันต้องขึ้นรถไปเลย ขึ้นอะไรนะ ถ้ามันขึ้นอะไรนะ ขึ้นไอ้เขียวอะมันต้องขึ้นรถแล้วมันต้องขึ้นรถขับไปเลยเว้ย เข้าใจใช่ไหม เข้าใจ แต่มันไม่ยอมขับรถไปสักทีไง งงมาก จะลองใหม่ไหม แต่ที่เอาง่ายๆคือเควสมันไม่ได้เข้าทางเนี้ยที่เราดูอ่ะ มันเข้าทางเดียวกับเราเนี่ยแหละ มันลงมาตรงไอ้ตู้เนี่ย แล้วมันก็มายิกยัก ไง แต่ผมก็เห็นมันเข้ามันวิ่งขึ้นรถเลยนะ พอขึ้นเขียวๆปุ๊บอะ เอาไงล่ะ กำลังย้อนดูคลิปอยู่ ไม่ต้องฆ่าสไนบนหออะง่ายลองใหม่แม่งเลย มันละจะนานไปละ เ
Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. Stack of tires. มันขึ้นรถไหมล่ะ มันบั๊กไม่ขึ้นรถอ่ะ มันทำท่าจะเปิดประตูรถแต่มันไม่ขึ้นว่ะ จริงๆ มันจะเปิดประตูรถปุ๊บแล้วมันไม่ขึ้น มันจะขึ้นรถอยู่แล้วอ่ะ แล้วอยู่ๆมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ Sniper, top of the tower. หรือว่าเควสบั๊กวะ น่าจะบั๊กแบบ มึงต้องขึ้น มันผมว่ามันบั๊กแล้วเนี่ย จำได้ไห มันจะเปิดประตูรถ มันจะเปิดประตูรถขึ้นอยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่ขึ้น บั๊กเหมือนที่แรกเราอ่ะ เราไอซีเควสมันไม่ขึ้นให้เรามาทำตรงเนี้ย ใช่บั๊กเหมือนไอ้ที่มันไม่ขึ้นให้เรามาทำตรงนี้เนี่ยแหละ ทำไงออกเข้าใหม่ไหมล่ะ เดี๋ยวลองอีกทีนึง ถ้าไม่ได้ออกเข้าใหม่แม่งเลย ถ้ายังไม่ได้อีกก็ไปทำภารกิจอื่นก่อน Tango down. อ้าว เชี่ยเห็นพวกมันล้ม มีทหารยืนอยู่อ่ะเว้ย I'm looking at a small group. Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit แล้วทำไมมันเดินมาจากจุดนั้นน่ะ have to tail him to El Cerebro. เฮ้ย มึงต้องไม่เดินจากตรงนี้ดิ ไม่ได้ละ Take cover already. ถ้ามันมาเดินออกจากรถวะ มันต้องไม่เดินออกจากรถดิ เดินอ้อมมาทางเดียวผมว่าพี่เจวี่อย่าให้ไอตัวบนหอมันเห็นน่ะ ระเบิดไปเลย เก็บตัวไหนไหม ไม่ Eyes on a small group of tangos. Got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep น่ะ him สังเกต alive. ดิ We have to tail him to El Cerebro. Target number 3. เนี่ยมันจะเดินไปขึ้นรถแล้ว มันก็หยุด แล้วมันก็ไม่ขึ้นรถ ว่ะ Chingada madre, me huele a putos. เห็นนะว่ามันบั๊กแล้วเนี่ย ออกเข้าใหม่เถอะ เดินมาให้มันเดินมาดูอ่ะ ¡Háganlo recular a estos putos, cabrones! เดินมาดูอะไร Me huele a puerco.
ะมาที่ดูไอ้ฝรั่งนั่นมา มันพอมันถึงจุดปุ๊บมันขึ้นรถเลย แต่ที่มันไปเฟลอ่ะ มันไปเฟลตรงที่ตามไม่ทัน มันขึ้นมา follow พอเราเข้าไปใกล้มันเกินไปมันเพราะว่าเขาใกล้เกินไปไง ใช่ไงงั้นลองงี้พี่โจอี้เราไปห่างๆเลย ยิงให้เฟลก่อนไปห่างๆแล้วพี่โจอี้ส่งโดรนมาดู จริงๆนะมันต้องพอมันขึ้น follow แล้วเราต้องตามแล้ว ใช่ แต่มันเสือกไม่ขึ้นรถแกมันไม่ขึ้นรถหนีเอาไง มันไปถึงรถทำท่าจะเปิดประตูแล้วมันก็ไม่เปิดแล้วมันก็ ไม่ทำอะไรเลย เยี่ยมยอด ใช่มันไม่ทำอะไรเลย แจ๋วส่งอย่างตรงนี้ไปเลยก็ได้มั้ง300 เมตรโดนถึงหรอก ก็ขอให้ได้สักระยะแบบ เราต้องรีบวิ่งเข้าไปชาร์จเอาฮอด้วยนะอย่าลืมระยะเนี้ยประมาณนี้ The drone is our second target. Looking at a small group of tangos. I've got eyes on the assistant. Keep your มัน distance. ขึ้นรถไหม Shit, keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยบั๊กละเราเอาเกมเข้าใหม่ดีกว่า Sniper up in the tower. ออกเมนูแล้วจอยอีกมาก็ได้เพราะว่าอิดไปไหนแล้วไม่รู้We've got a location on El Cerebro's chief assistant. He could be our best chance to get our hands on the mad scientist himself. Get to the assistant and extract El Cerebro. Eyes on a small group of tangos. He's history. I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. El Cerebro is buying loads of military-grade electronics from foreign sources for his new sub-design.
Looks like a shipment just arrived by boat a couple of days ago. You think we should go after it? That cargo could be an intelligence gold mine. We steal that boat and turn it over to Bowman. She can have the agency's techs go over it with a fine-tooth comb.ฮัลโหล เออ ผมรู้แล้วมันบั๊กที่ใคร บักที่ใคร อ้าวไหนบอกว่าได้แล้ว เอาบักที่ทีมมันแหละ ก็พี่จอยอิดกลับเข้ามาเนี่ย แล้วไหนมิชชั่นอ่ะไหนลองดู มันขับรถวิ่งออกไปเลยเมื่อกี้ มันเป็นหาอะไรวะแม่งป่าวมันไม่มาเหรอพี่อิดไม่อยู่แล้วไปนอนแล้วเน่ะ แป๊บ โหล เออ ยิงไปเลยสไนเปอร์ยิงไปเลย อืม Unidad bird approaching. เห็ Stay น down. ยิงเริ่มไม่ได้อยู่ในระยะนั้นหรอก I'm looking at a small group of tangos. Target down. เป็นไปได้อย่าให้คนมันเห็นนะ I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. เฮ้ยมันไม่ขึ้นอีกแล้วไอ้ทีม เหรอ Made. The assistant's making a break for it. อะไรวะ เดี๋ยวลองไปทำคนเดียวแม่ง Chingada madre, me huele a puerco. I've got eyes on the captain. Sniper, top of the tower. Hostile down. I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro.
If El Cerebro is in there, snatch and grab. We want him alive, got it?แต่มันไปอยู่ตรงนั้นวะ ก็พี่ไล่ตามมันถึงที่แล้ว มันบั๊กอะไรของมันน่างงชิบหายเลย ตอนนี้มีคนเจอ เข้าไปทำคนเดียวแม่งก็ ไม่วิ่งใช่ไหม มันก็วิ่ง แต่อะไรก็ไม่รู้ของมัน งงชิบหายเลย ต้องอย่าให้มันเห็นฟาดมาหาพี่ ฟาดไปละ ดีมากเป็นพอคันนั้นแจมสัญญาณ I got eyes on a mounted weapon. ดีไปแล้วอะ อยู่ข้างหน้าเนี่ย เชี่ยแม่งยิงไม่โดนกล่อง Sniper out there. พี่จะให้ขับฮอให้พี่หน่อย We got a sniper, get down! เฮ้ย มันยิงใครอ่ะ ยิงพี่ โอ้โห มันเห็นได้ไงวะนี่ปืนบนบูยิงถึงฮะ มาไอ้เฮียอยู่ไหนวะ I got it. I'll fly. มาข้างในแล้ว มันแจมสัญญาณที่เราไม่ได้จะให้ที กำลังหาที่นั่นแจมอยู่ไง ขับฮอให้หน่อย เดี๋ยวกำลังเดินหาให้อยู่ เครื่องแจมอ่ะ ขึ้นหอน่าจะเห็น ไม่อยู่แถวนี้เลยว่ะแจมอ่ะ I got eyes on another one. ขึ้นหอด้วยขึ้นหอด้วยจะเอากล้องส่อง แจ
มสัญญาณมันน่าจะอยู่ตรงอื่นพยายามหาอยู่เนี่ย ยิงไฟที่ไฟมันส่องมาตรงเนี้ย ไฟไหนวะ I got a third tango. ใครมาบัง He's dead. โอ้ I got eyes on a mounted weapon. หวอมันก็เยอะจริงไงนะ Tango number 3. เฮ้ยทำไมเป้าหมายมันอยู่ที่กิโลเลยวะตรงนี้เองนี่หว่า We've got a location on El Cerebro's chief assistant. He could be our best chance to get our hands on the mad scientist himself. Get to the assistant and extract El Cerebro. I got another tango. Got one. 'We've cut their power. Heads up, we got a turret. มันไม่แจมเลย ปัดไฟมันแล้วไง ยิงเครื่องปั่นไฟมันทิ้งไปแล้ว มันมีอยู่1ตัวอยู่แถวนี้ อยู่ในบ้าน เจอว่ะ เจอแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้ I see a second target. มาเป็นชุดทหารนาวิกโยธินเลยเนี่ย We're clear. 'He's gone. แมลงหวี บินชิงชัง 2 ตัว Got one. He's gone. All right, breathe easy. ปัญหาคือเป้าหมายอยู่ไหนเนี่ยแหละ อยู่ข้างในจะมาไม่หมดเลย อืม โดนไปไม่ถึง Makes 5. I got a target carrying submachine guns. Just spotted one with submachine guns. ไอ้เหี้ยมีฮอบัก ฮอบัก That brings us to 10. Jesus fucking Christ.
ไอ้เหี้ยมันเห็นโดนหรืออะไรเนี่ย มันเห็นโดนวิ่งไปมันออกจากบ้านมาพอดี อ๋อ ขอยิงพอทิ้งเลย ยิงไปดิผมยังหาทางเข้าอีกทางไม่เจอเลยมึงก็บินจังเลยวะแม่ง บึ้ม บินจังเลย จะเข้าไปส่องมันในบ้านแม่งเสือวิ่งออกจากบ้านมาพอดีเลย ระเบิดทิ้งแม่ง ยังม้าไม่หมดเลยนี่สิมันเข้ากำบังกันหมดเลยไอ้ยตัวเป้าหมายอยู่ไหน เฮ้ยไม่รู้ดิหาตัวเป้าหมายไม่เจอเหมือนกันเนี่ย มันยิงไงทีมันยิงเลย ไอฮอมันเห็นไงย้ายจุดแป๊บเจอทางเข้าเลย เชื่อไหมเห็นโดนเนี่ย Fuck, man. เจอเป้าหมายไหมยิงด้วยไง140 เมตร ไหนวะ อยู่ด้านในแหละ อ๋อ11 เมตรมาให้ทำอะไรจับหรือคิว จับคิวข้างนอกให้หมดแล้วก็จับ He's dead. Gotcha. เฮ้ยตายมันมีอีกตัวอยู่ข้างในเหรอ ใช่มันมีตัวอยู่ ก็ยิงทิ้งไปตัวแล้วแม่งยังมีอีกตัวอีกหมดแล้วข้างในอะเข้ามาเคลียร์ He's history. บอกเลยมันอยู่ตรงฝั่งไหน เดินมาแล้วเลี้ยวซ้ายอะครับเดินขึ้นมาเข้าแล้วเลี้ยวซ้าย ผมมองไม่เห็น มันมืด ขึ้นบันไดอ่ะ มันจะมีขึ้นบันไดขึ้นมาแล้วเลี้ยวซ้าย Get down. หมดละ Good shooting. Let's clean up and move on. ชุบก่อนดีกว่าอันนี้มันกุมหัวอยู่ยังไงก็ได้ Está bien, ganaron. Ya está. ชุบไม่ได้ ทุบตรงไหนวะ ติดไอ้บ้าเนี่ย ทำไม Puta madre. ได้ละ Ya está. Entrego las armas. Thanks, man. เดี๋ยวพี่จับมันไปเอง Está bien, me rindo. เออ Está bien, ganar. แม่เพื่อนมึงก็วุ่นวายเลยนะ Más, please. ยืนเฝ้าอยู่ตั้งนาน Traigo las armas. Está bien, ganaron. Más, please.
You know, she always keeps tabs on me, even when she thinks she's ignoring me. I really hope ไม่ต้องย้อนกลับมาทำ Don't worry. I can fire myself out of the back hatch. I prefer you didn't. But I've almost แม่งเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ เราเป็นทั้งเข้ากันตั้งนานแล้วเป็น the ชั่วโมง issue เล of ย chemical binding. เออ An issue. It ought to be easy to find monoethanolamine in Bolivia, right? It's just an issue of scale. Can I call Nidia Flores? She's probably busy, but she won't mind. She knows me. We're close. What am I talking? No. I mean, scrubbing needs 2 compartments. Wouldn't leave room for any people. That's so? I want suspects for a Colombian submersible that just had a breathing tube sticking out of the surface of the water. Imagine the heat signature. It's probably best I don't call Nidia till I have a real solution. Did I mention I know her? Do you know her? Haven't yet had the pleasure. Wait a minute. Unmanned submersible. What's the solution? Why do we even bother putting people in the sub? No idea, pal. แต่เควสผมแม่งเป็นสีขาวเลยอะ มาวะ ไม่ใช่เควสเหลืองเลย น่าจะได้เควสเปล่าก็ไม่รู้นะแม่ง น่าจะได้หรอมั้ง แล้วลองดูถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันจะเควสตรงพี่อิดเป็นโฮสต์หรือเปล่าเนี่ยแหละ จะบั๊กตรงนั้นหรือเปล่า เหมือนไอ้ที่แล้วตาที่แล้วที่แม่งเควสไม่ขึ้นน่ะ ที่พอพี่อิดหลุดปุ๊บเควสขึ้นเลย น่าจะใช่มั้ง Fast, please! We're at the rally point. I'll take him from here. Thank you, baby Jesus. I'm sick of listening to this guy. Now you know how we feel every time you open your mouth. Ma'am, Nidia will be looking for me. Good, because we're looking for her. They say you've got a good brain between those ears, camarada. Now that you're up Schitt's Creek without a submersible, you may have figured out that you need me to help you, and I will, once you help me. Forgive me for asking, but what do you think this is? ทีมเข้าไปคุย แต่มันคุยอยู่ ไม่ได้ What do you mean we got the wrong guy? Looks like El Cerebro เดี๋ยวได้ทำใหม่ the intel we followed. He led us on a wild goose chase while he bugged เข้า out. ไม่ได้เนี่ยมันเป็นสีขาวเนี่ย ไปออกเอาเมนูอ่ะเดี๋ยวพี่ไปจอยทีมคีย์แล้วจอยเดี๋ยวพี่จอยไปออกแล้วเดี๋ยวพี่จอยเข้าไป มันยังเป็นเควสนั้นอยู่ใช่ไหม ใช่ไง ยืนอยู่ตรงนั้นแหละพี่เราฟาดเทเวลไปเอาไปลองดูไว้ทีนี้ลงตรงนั้นอ่ะแล้วอย่าเพิ่งให้มันเห็นล่ะแล้วก็วิ่งไปหาพี่วินเลยให้มันออกรถไปสักหน่อยก่อน
รอทิ้งเลย งั้นหยุดรอก่อน ยิงสไนทิ้งเลย ไม่ยิงไม่ได้แล้วยิงไม่ระยะไม่เห็นแล้ว ยิงไง Eyes on a small group of tangos. That's a kill. I've got eyes on the assistant. Keep your distance and sure as shit keep him alive. We have to tail him to El Cerebro. น่ะแม่งขึ้นแม่งบั๊กที่พี่อิดน่ะเนี่ย จริงๆเลยเนี่ยบั๊กที่พี่อิดน่ะเนี่ย เอาเนี่ยวิ่งมาทีวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เพราะผมจำได้ของผมแม่งขึ้นอยู่เพราะตอนทำคนเดียวแม่งขึ้นไง We're cool, we're cool. จอดไปจับอีกรอบ น่าจะเน็ตพี่อิดน่าจะดาวอ่ะเชื่อผมดิมันเลยแบบแหลก ไม่ได้หลอนๆไป ๆโฮสต์โฮสต์น่าจะเน็ตดาวอ่ะมันเลยหลอน เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ก่อนเราปิดเครื่องตัดไฟ อืม ไปส่งมาที่นี่ ฐานนี้ใช่ไหมหรือไปอีก ฐานนี้นี่หว่าลงเลยเดี๋ยวไปดูเครื่องปั่นไฟน่าจะอยู่แถวเนี้ย เพิ่งเมื่อกี้เราไม่ได้ขึ้นเกาะนี้เราขึ้นอีกเกาะ ว่ะก็ขึ้นเกาะไหนวะ เกาะนั้นน่ะเกาะที่มีเครื่องปั่นไฟ Snatch and grab. We want him alive. Got it? นี่ไง จอดฝั่งตรงข้าม แป๊บนึงกำลังมองหาเครื่องปั่นไฟอยู่ นี่ไงเนี่ย เจอละ Deploying drone. จะเข้าไปนู่นเลยเดียวเลยจบ ก็ได้นะแล้วแต่ ไปนู่นเลยดีกว่าเร็วเลยมันมีฮอดีกว่าใช่ไหม ใช่มันมีฮอบินแล้วทำไมรอบนี้ไม่มีฮอมาบินวะ มันยังไม่เอาหวอเลยมันหวอปั๊บมันเดินไม่หวอ มันเห็นแล้วระวังสไนเปอร์บนหอนั่นไงเครื่องแจมแม่งอยู่ตรงนั้น อ้าวมันเข้าไม่ได้ มันมีทางเข้าอยู่ ตามผมมา แต่เราใช้โดรนไม่ได้ไง จะให้ระเบิดเครื่องปั่นไฟเครื่องแจมปะล่ะ เดี๋ยวแม่งอเลิร์ตอีก Got 2 Sicarios. ต้องระ Outside เบิด the ยิ house. งเฉยๆไม่ได้ ต้องระเบิด เพราะว่ายิงเฉยๆ
ดาเมจน้อยไม่ถึง นอกจากต้องไปตัดไฟมันอะสไนตรงนี้ยิงเครื่องปั่นไฟถึงเหรอวะ There's a Sicario over here. Looking at a Outside the small house. group of tangos. กำลังมองหาเครื่องปั่นไฟก่อน Eyes เดี๋ยว on a ไป small group หา of จุดยืน tangos. ดีๆ น่าจะได้ยิงได้นะ Looking at a small group of tangos. เก็บสไนมันก่อนดีกว่าไปเนี่ย เก็บไปเลยเก็บไปเลย หาจุดยิงก่อน ไกลไปพี่ยิงไม่ได้ ไม่ชัวร์ หาจุดยิงก่อน มันติดรั้ว ดีมาก เห็นเครื่องปั่นไฟแล้ว แต่มันไม่มีจุดยิงว่ะ Tangos. สุดท้ายก็ต้องเดินไปยิงใกล้ มันใช้ไม่ได้แล้ว ๆ อะไรใช้ไม่ได้ เครื่องแจมไงมันใช้ได้อยู่ ไม่ติดแล้วใช่ไหม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่มันต้องไปดับเครื่องปั่นไฟใหญ่ป่ะ กำลังมาดับเนี่ย เชียร์แม่ง alert ปิดแล้ว โดนตัดไฟแล้ว ฮอมาว่ะ Ciertos covers, ciertos covers. Wait, there's so much breathing. You know how much moisture there is. มันมาแจ้งว่าอยู่ตรงผมไง ทีมตัวหนึงวิ่งลงไป2 ตัว เห็นแล้ว ปล่อยให้มันเดินผ่านไปอยู่เนี่ยแหละ หมดแล้วโอ้เบี้ยมเลย4-5 ตัวเบี้ยม มันมาจุดล่าสุดไง ก็แม่งเดินผ่านผมไปเลย อะไรหมดแล้วมาหมดแล้วเดี๋ยวจะต้องยิงพอทิ้ง แม่งก็ตาดีเกินที่หอแม่งก็บินจัง พอมึงเห็นกูได้ไงวะ Tango down. หมอบคานไว้อะมันไม่ค่อยเห็น อยู่ในพุ่มไม้ เดี๋ยวหาจังหวะสอยมันก่อน พี่จะสอยมันอยู่เนี่ยก็พี่ เอาทูบยิงนัดเดียวดีกว่าล่วง แค่นั้นแหละ บินหยุดได้ไอ้สัตว์ เ
ม่งอยู่ที่กำบังหมดเลย เหลืออยู่กับพี่ไม่กี่ตัวแล้วพี่เก็บไป2 ตัวแล้ว That's a kill. พี่มันมาหาพี่แล้ว อืม พี่มาเยอะเหลือเกินวะ Frag Tango down. ยิงให้พี่วะ เออ ข้างในมีตัวนะ ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่คุ้มกันฮะ That's one less bad guy. หมด We're good. We're good. มีฮอมาอีกลำวะ พอไหนไม่มีลูก มีนี่ไง Get ไหน down. วะ ข้างบนหัวเราเนี่ย เอ้าเชี่ยมาจากไหนเนี่ยยิงก่อนยิงก่อน มือวางแล้วกูยิงทุบแม่นนะมึง Sígame. มันมา Tranquilo. I'll fly. จับ2 รอบเพื่ออะไร บักไง บักไง ถ้าไม่บักมันก็ได้ไปแล้ว Lydia will come looking for me, you know? You know? She always keeps tabs on me, even when she thinks she's ignoring me. I really ought to go back. Or she'll worry. I can fire myself out of the back hatch. I'd prefer you didn't. But I've almost cracked this. You know how cold it is underwater? The issue of chemical binding? Not an issue. It ought to be easy to find monoethanolamine in Bolivia, right? It's just an issue of scale. Can I call Nidia Flores? She's probably busy, but she won't mind. She knows me. We're close. What am I talking? Scrubbing? No. I mean, scrubbing needs 2 compartments. Wouldn't leave room for any people. That's so. I want suspects for a Colombian submersible that just had a breathing tube sticking out of the surface of the water. Imagine the heat signature. It's probably best I don't call Nidia till I have a real solution. Did I mention I know her? Do you know her? Haven't yet had the pleasure. Wait a minute. คนขับมันยิงปืนได้เปล่าวะพี่เจ What's the solution? ได้ เออ How do we even bother putting people in the sub? No idea, pal. มันมีปืนที่ปี ใช่ไง ก็เลยสงสัยไง เลยถาม เห็นมันมีปืนติดที่ปีก Calmado camina. จับ2 รอบเพื่ออะไรเนี่ย เออ เออ แผนที่บางส่วนเคลียร์ไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะอันแรก ฮะ 3S เก็บของยังไม่ครบเลย อ๋อเออใช่ เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บทีหลัง ม มีเวลาเก็บเยอะแยะ โอ้โห แทบจะไม่ครบเพี้ยอะไรเลยสักอย่างจะเรียกว่าแทบจะไม่ครบเลย ก็ใช่ไงก็มีเวลาเก็บเยอะแยะ อะไรไม่ครบเลยแล้วมันยังขึ้นขาวๆที่เข้าอีกแล้วเอาเข้าไปได้ด้วยวะเนี่ยเข้าแล้วเข้าอีกได้ด้วยวะเนี่ย Man, Nidia will be looking for me. Good, because we're looking for her. เข้าแล้วเข้าอีกได้
ดี ได้ปืนอะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน Let's get back to business. Looks like El Cerebro planted most of the intel we อ๋อ found. ซับ อีกเหรอวะ ซับแมชชินกัน อ๋อไม่ ได้สกิลพอยต์เพิ่มป่ะ ไม่ได้ อ๋อ ปืนเฮียแม่งน่ารักดีว่ะ มีเลเซอร์ด้วย เป็นอะไรวะเนี่ยมันแลดูน่ารักกันเลย เฮ้ยแต่มันนิ่งมากเลยนะ กระสุน34 นัด ดี เฮ้ยแล้วทำไมยิงแล้วมันมีแสงไฟข้างหน้าวะ พี่โจอี้มีป่ะ ยิงแล้วมีแสงไฟขึ้นข้างหน้าเนี่ย แสงไฟอะไร สงสัยหรือมันจะบั๊ก แสงไฟอะไรหมายความว่ายังไง จะมีแสงฟ้าขึ้นข้างหน้า อ๋อแสงฟ้าไหนลองดิ มีไหม มีว่ะ เออ คืออะไรอย่าง มันคืออะไรเนี่ยกำลังงงเหมือนกัน เป็นเพราะฝนตกว่ะ ไม่รู้ดิ เราจะไปทำอะไรต่อดี เชื่อผมไปดักปล้นน้ำมันกันเถอะไป นี่แหละ ดัก พี่ ปล้น กำลังจะ น้ำมัน พูดอย่างนี้เลย ขาดแคลนน้ำมันอย่างแรงเลยว่ะ พี่กำลังจะพูดเลย เมื่อกี้ทำปืนอันไหนวะเนี่ยลืมแล้ว Assault Rifle แต่งไว้อย่างไรอันนี้ปะวะ ไปดักปล้นน้ำมันกันเถอะ หาจุดตรงไหนน้ำมันมันวิ่งผ่านวะ นี่ไงพี่โจอี้5,000เว้ย ไปขึ้นฮอ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ 5,000นู่นเลยไก่เลย ฟาสทเวลไปรอเลยไม่ดีกว่า มันกำลั ตรงไหนวะ ลงล่าง วิ่งลงล่างฟาสไปไหนดีเนี่ย จุดนี้ไหม ฟาสไปทางขวามือนี่แล้วกัน เนี่ย ฟาสไปละ มีฮอมีอะไรไหม ยังไม่เกิดเลย เอาล่ะแต่จุดไปแล้วแต่คนยังไม่เกิด จุดไปแล้วคนยังไม่ไปเลย ไม่มีมีแต่มอไซค์ว่ะ โอ้โหทันมันหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย1.4 กิโลลองดู อ้าวมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว พี่เหยียบรถยนต์มาเฮ้ยน่าจะทันอยู่กูตก โอ้ El Cerebro's OPSEC is เกือบ so tight. เกือบตาย Too much muscle down when we spot him. Like he figures hiding out is smarter than jocking up. Yeah, he's no shooter. And having too much muscle around would attract too much attention to himself. I expect he'll have some tricks up his sleeve. He's a smart man in a dangerous world. Nidia Flores was in trouble, and she knew it. It wasn't just the drugs that were being. God, he'll keep us on our toes. โอ้ไปดักหน้าไม่ทันวะ Frag out. Come mierda, culeros. กำลังหาทางดักหน้าอยู่ แม่งมีทหารม่วงขี่รถนำหน้ามันอยู่ด้วยเชี่ยมาก โอ้ยกูไม่ได้จะลงข้างล่างเชี่ยตกเขาเลย จะไปดักมันตรงไหนดีวะเนี่ย ตายหาอีก ทีมเอ้ย ดูเส้นทางนะ เดี๋ยวก็ได้แป๊บ เอ้า มันจะไปทางไหนวะเนี่ย ลงล่างอีกอะเฮ้ยพี่ชี้มาดักตรงนี้ได้ แป๊บทีม เดี๋ยวบอกพี่ด้วยแล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บนึงแป๊บดียว ขอเวลาเกิดครับ
ทำไมมึงหยุดวะทีมอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไอ้ตรงที่เราเก็บสกิลพอยต์แรกๆเลย พยายามจะลองใช้จอยเล่นอยู่แม่งเฮมากต้อง แล้วเป็นไง ต้องไปจอย Xbox ว่ะน่าจะดีถ้าจะ เหรอ ขับรถดี นี่มันจะมาทางนี้เนี่ยมาดักรอทางนี้ได้วาร์ปมาหาผม เอ้าขึ้นรถซะแล้ว ขับตรงมา 100 เมตร เพราะเดี๋ยวมันต้องมาทางนี้แน่ๆเป็นแมชชีนการเตรียมการ์ดดีกว่าเว้ยเห็นผลกว่า The hell happened here? GPS says the place is named Yopil. I don't see any signs of fighting. It's just a ghost town. I suppose either the cartel or the dogs chased everybody off.ระเบิดรถคันหน้ามันไง อีกสักลูกไหม อีก1 กิโลระเบิดดีซีโฟแรงกว่าอีก1 กิโล โอ้จะถึงแล้วว่ะ ไม่ถึงละ800 เมตร เห็นแล้วให้พี่ยิงรถขนาดไหน ยิงรถน้ำมันดิให้มันจอด Unidad bird on patrol. Watch out. I got one of those cartel medals here. Some Sicario is gonna miss this. I think Santa Blanca gives out a lot of these. พี่ยิงจากด้านข้าง มาแล้ว They're trying to get away in the truck. Tango down. We need what that truck's hauling. Don't blow it up. Escort vehicle is destroyed. Fucking hell! ตายว่ะแต่รถจอดแล้ว เดี๋ยวชุบ Drag out. จะทันชุบไม่ได้ปูนั่นไงว่าแล้วเยอะเหลือเกินมืดด้วย จุดไม่ดีเท่าไหร่ไม่มีที่ให้ไอ้นี่เลยพอมันลงจากรถ แอบน้อย มันแอบเลย ที่แอบมันเยอะไปสำหรับมันไม่ใช่สำหรับเรา El Cerebro is buying loads of military เฮ้ย grade ดักรอได้อีกเว้ยตาตรงไหนอะ new sub-design. Looks like a shipment just arrived by เดี๋ยวก่อนดูที่คาร์โก้อะไรเนี่ยพยาบาลไม่เอาสิกูจะเอาน้ำมัน อ้าว อย่าเปลี่ยนเป็นพยาบาลเลยเวเด้ ไปจับเครื่องบินสักลำก็ได้มั้งน้ำมันอะ ปัญหาคือไม่ได้ใช้แค่นั้นไงพี่ใช้เป็น10,000อ่ะไหนอ่ะมาโอเค3,500ไปรอตรงนู้นเหรอ เฮ้ยอะไรวะ อะไรใครเห็นเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยโคตรแม่งคันนี้เลยจะถึง คันไหนวะ เสีย
พยาบาลอะนะ โอ้ยก็แคมป์ได้เลยอะจะทำจุดแคมป์ดิ ทำไมไม่มีรูออกจากทางด่วนอะ อ้าวเฮียเรามาเกิดอยู่อีกฝั่งนึงนี่หว่า มันออกไม่ได้ เอ้ยเมียมันไม่มีรูออกวะทำไมไม่มีรูออกเนี่ย นั่นดิ Damn, haven't seen anything like this since I was in a sandbox. Sandbags, barbed wire, observation posts. The rebels must be giving Santa Block a hell. Bet these cartel assholes never นั่นไงรูออก spend their time dodging snipers and IEDs. วิ่งตรงไป Armor sure can be a bitch sometimes. The longer they keep looking over there, the better off we are. มีทหารอยู่บนหอคอยด้วย ไม่ยิงอะไรแบบนั้นยิงหัวเนี่ย เอ้าโดนข้างหลังทีมเก็บมันนี่มาจากไหนเว้ยยิงโคตรโตชุบๆได้ด้วยไม่เห็นพื้นอ่ะ เออ เอ้าทำไมไม่ฟื้นวะ เหี้ยอะไรเนี่ย Damn, that was close. แม่งอะไรวะ แคมป์ ตีโฟสองอ้าวไอ้สัตว์รถเวน ชมทีก็เลยจะวางตีโฟเลยแม่งขับชนเลย Thank you. จะมาอีกแล้ว มันไม้ไอ้สัตว์ ออกจากรถ Keep ไปมัน those weapons down. We want these people on our side. มันตรงมาเว้ยตีโฟสองลูกแม่ง ต่อด้วยไม้ I'll drive. ตรงนี้ ไอ้เหี้ย NPC หัวควาย โอ้โหทำดีมากเข้าไปเลย อีกแล้ว NPC อีกแล้ว Demo's primed. เฮ้ย มันถึงแล้วไอ้ทีม เห็นแล้ว ทำไงอะ NPC มาจอดทับ C4 หมดเลย Target down. That convoy there has a truck filled with medicine the rebels could use. Let's snatch those drugs for them. รถฟันขึ้นแล้ว โอ้โห ตาย เหลือ2 ตัวทีมเหลือ2 ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่หลังรถ ปืนแม่งดีด ยิงกดไว้มันยังไม่ออกมา ดีถ้ากระสุนเยอะ เดี๋ยวมา อยู่ตรงไหนอีกวะ วิ่งหาตัว2 ตัวอีกตัว มันยังหาทีไม่เจอหาหลังให้อยู่ หมด ช่วยพี่ด้วย เดี๋ยว มันสาดเก็ตลิงขึ้นมาใส่ชี้ไปจะแอบก็แอบไม่ทันเพราะแต่ยิงรถพยาบาล What took you so long? เท่าไหร่ 5,000 รถเกือบพัง Good work. I'll ping the rebels and let them know where they มัน can. มีหลอดเลือดรถอยู่ เกือบพัง ม
ผ่านตรงนี้อีกอะนี่ไง5,000พยาบาลอีกแล้วจะวิ่งผ่านตรงเราเนี่ย ไหนวะ อนาคตอีกไม่นานมันจะไปวิ่งผ่านตรงเราเนี่ย อ๋ออยากรู้อย่างเดียวเนี่ยไอ้อันนี้เนี่ยมันจะวิ่งผ่านตรงไหนเนี่ย3,500กูก็เอา ตอนนี้ขอดูสกิลก่อน เอ้ยไป พยาบาล ไปดักข้างบนไหม 7,000เดี๋ยวดูก่อนว่าอัพอะไรมั่ง เดี๋ยวดูตอน ที่จำเป็นตอน มัน นี้ จะไม่ทันนาทีถ้ามันเลยแยกนี้ไป ไหน ไม่เลี้ยวเนี่ยเห็นไหม3,500 เราจะฟาสต์ตรงไหนอะเนี่ยนะต้องรอดูก่อนว่ามันเลี้ยวขึ้นบนหรือมันเลี้ยวลงล่าง พี่ว่ามันน่าจะเลี้ยว จริงๆถ้าเลี้ยวขึ้นบนเราก็ฟาสต์ไปบน ถ้าเลี้ยวลงล่างเราก็รอแม่งตรงเนี้ย ต่อย5,000มันวิ่งออกเส้นทางมาแล้วเดี๋ยวดูจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ใช่ไงมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะมันจะวิ่งเส้นหลักอยู่แล้ว มันจะวิ่งแต่เส้นใหญ่ไงมันไม่วิ่งเส้นเล็กอะ นิดเดียวว่าเลี้ยวขวาชัวร์ อ้าวลงเว้ย กลัวมันจะไปวนอีกเส้นหนึ่งเลยดิกลัวมันจะไปอีกตรงแยกหนึ่งมันจะไม่เลี้ยวลงมาตรงเราอันนี้นึกภาพบอกใช่ไหม นึกภาพออก จะฟาสต์ไปดักข้างบนเลยปะล่ะ บนไหน ไปเติมทรัพยากรพวกระเบิดด้วยเนี่ยแคมป์หมดเนี่ยฟาสต์ไปแล้ว ไหนวะตรงนั้น เห็นผมป่ะฟาดไปไม่ได้วะอ้าวชิบหาย บอกแล้วมันจะไม่เลี้ยวดิ มันจะดักตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย นี่ดักตรงเนี้ยได้ ไหนอะมาร์กดิตรงพี่โยอี้อะนะมันไม่ได้ไปทางนั้นอะดิ เดี๋ยวโอ้ฟาดไปตรงไหนก็ไม่ทันเราไปหาตรงอื่นก็ได้ดิรถมันมีเยอะแยะ ไงจะดูดิ นี่5,000เนี่ย ไหนวะมาร์กดิอยู่ไหนวะ ไปเปล่า ไหนอะมาร์กดิ มาร์คไปแล้วไง ผมยังเปิดแมปไม่ครบ แล้วถ้าพี่ฟาสต์ไปทีมจะฟาสต์ตามพี่มาได้ปะ ได้ เนี่ยจัดไปเลยก็ เดี๋ยวค่อยไปตามอีกทีมันวิ่งอยู่ในเนี้ยแหละวนๆอยู่แถวเนี้ยแหละยังไม่เห็นจุดพี่โจอี้เลย เปลี่ยนปืนแป๊บนึงด้วย น่าจะวิ่งไปตรงเนี้ยพี่คิดว่านะว่าไง กำลังหาจุดพี่โจอี้อยู่ไหนเนี่ย ขึ้นบนเหรออยู่ข้างบนแมปหรือข้างล่าง อยู่ข้างบน พ
ขวามือเจอยัง โอ้โหแม่งไกลมาก มาดิ กำลังหาจุดอยู่ไง มาแล้วว่ามันน่าจะผ่านชัวร์น่าจะชัวร์แหละเอ้าไอ้กีไปตายนี่ทำไมเนี่ยม่วงทำไม มันเห็นตอนขี่รถมา ผมไม่ตามออกมา ดักยิงหรือดักระเบิดเลย ระเบิดระเบิด C4 จะได้ วางไม้ก่อนแล้วกัน ระเบิดรถคันหน้าไหมมันมาแล้วมั้ง ถึงแล้วเหรอ ใช่ป่าวะ ใครมาจอดรถ With the violence of the oceans. บอกใกล้แล้วไอ้ข้ามัน This is the experience that Santa Muerte embodies. ยิงเปิดก่อนเลยแม่ง And learn more about ไอ้เหี้ยพี่เจ้าอี้มันเลี้ยว เอ้าชิบหาย ผมว่านี่ง่ายสุดพี่เจ้าอี้ปล้นรถเลยคันนึงพี่เจ้าอี้ขับเดี๋ยวผมยิง เอารถตู้นี่แหละ อ่ะ ขับมาแล้วเนี่ย ไปไอ้สัตว์แม่งเลี้ยว มันก็เส้นใหญ่เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันใหญ่คนละทางไง ไกลแล้วมั้งเนี่ย ไม่ไกลอยู่นี่เองเนี่ย Escort has been destroyed. Target eliminated. ขับเลยไปอีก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 ขับเลยไปขับเลยไปขับเลยไปเลย เดี๋ยวให้ปลอดภัย เอามันขึ้นไม่ได้ต่อไปนี่ต่อไป Shit balls. แม่งอยู่ไหนวะเป็นหัวโอ้หาไม่เจอหาไม่เจอ Before that thing flows. Escort has been destroyed. รถเราวิ่งไม่ได้แล้วไอ้ทีม เห็นดิวิ่งไม่ได้ก็เห็นดิ Get the hell out of there. โอ้มันยิงพี่ตายโอ้ โอ้ตายคู่ไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้รถคันนั้นมันเสือกวิ่งเลยไป เออเกมไม่ขับรถยากอย่างเงี้ยแหละ มันไหลตกเขาเว้ยเมื่อกี้คือจะเลี้ยวหลบมันใช่ไหมให้มันพุ่งเลยไปแล้ววกกลับมามันเสือก เฮ้ย ตกเขา ยังเป็นน้ำมันเหมือนเดิมเว้ย ไหนน้ำมันอ่ะใช่น้ำมันอ่ะ น้ำมัน เฮ้ยมันผ่านเว้ยมันผ่าน ต้องรอดูว่าแม่งจะผ่านจริงหรือผ่านหลอกเนี่ย มันผ่านแน่นอนนะเมื่อกี้เราวิ่งมาตรงนี้นี่ก็เดี๋ยวเรามาตก เออไง ใช่เหรอนี่เรา ก็ มา ใช่ไง อย่างนี้เลยที่เรามาตายเนี่ยเนี่ยชัดเลยเนี่ยตรงนี้ที่เราตายเมื่อกี้ ก็ต้องรอดูก่อนว่าแม่งจะเลี้ยวไหม ยิงเราสักคันเลย มันจะเลี้ยวไหมเนี่ย จะดักตรงนี้อ่ะ
ดักตรงนี้เลยเนี่ยแหละ3 แยกเนี่ยเผื่อมันเลี้ยวอีก ดีโฟวาง เชี่ยไอ้แก๊งม่วงมีตัวเดียวป้อมดีเว้ยเป็นป้อมด้วย ป้อมเหรอ เออ อ้าวดีเลยดิ That tango's down. ถ้ามันเลี้ยวมานะ มันไม่เลี้ยวอยู่แล้ว Yo, we got hostiles. เมื่อกี้เราวิ่งยังไงวะทำไมมาตรง เฮ้ยมาเว้ยพี่มาเว้ยจะดักยิงตรงไหนอะ ไม่รู้อ่ะ That's it, we're clear. วางระเบิดไว้ดิ Demo's primed and in place. ไม่ได้วางผมมาดักยิงอยู่บนเขาเลยเนี่ย I got the C4 primed. มาแล้วมันจะมาแล้ว ถ้าลมไม่ระเบิดเลยจะเป็นไร ปั่นขึ้นแล้วมันลงแล้ว เอ้า เดี๋ยวไอ้รถนั้นมันต้องมาไอ้รถแก๊สทลิงอ่ะมันต้องมากดซีโฟ ไม่ระเบิด Unarmored vehicle in the convoy. เออดิ You're in trouble. Get down. ดีโหลดเลือด นี่แหละเรียบร้อย ได้เต็มๆมั้ยเนี่ย เต็มๆดิ That convoy's got a truck in it that's sloshing with ตายหม fuel. ด เหมือนยังมีจุดแดงๆอยู่อีกว่ะ เฮ้ยไม่หมดนี่หว่าจริงๆรถข้างหลัง ไอ้รถแก๊สทลิงข้างหลัง Kill confirmed. หมดของแท้รับเน้นๆ 5,000 Clear. How you guys holding up? เน้นเลยอ๋อมุมมันมุมไอ้นี่พอดีนี่หว่ายังไงมันวิ่งตรงไปนะ ใช่ เดี๋ยวคันใหม่มายัง ไปเปิดเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้ก่อน แล้วตรงนั้นก็มีปืนให้เก็บแถมมีฮอด้วย ไปเครื่องหมายตกใจตรงนี้ก่อนมา เดี๋ยวแป๊บเฮ้ยภารกิจเฮียอะไรเนี่ย มันภารกิจ กูไม่ทำได้ไหม Hey, Must we be got on a a narco. pilgrimage route. They built these places. เหมือน to ให้ house คิวอ่ะ pilgrims from the US, Mexico, ไปฆ่า and คน Central America. Hold up. I'm จริ seeing ง a ด้วย lot of เป็นคน intel activity over here. Maybe some kind of barracks. In this area, they probably answer directly นี่ to พัน Los เลยนะเว้ Santeros. ย Eyes on a small group of tangos. แล้วไหนก็มาแล้วรับแม่งไป Looking at a มีตัวแจ้ง เดินเข้ามาแม่ง being jammed. Eyes on a small group of tangos. ดูไอ้นั่นกันดู ให้ฆ่าให้หมดคิว Target eliminated. I got a Sicario over here, I don't see him. near the building.
narcos. ก็ของผมมีเหลือมันขึ้นแค่อันเนี้ย Their LT is trying to run. We're good, we're good. ไหนก็มาทำไมงั้น จะมาเข้าเอาของเปิดจุดเฉยๆแล้วเนี่ย That's a kill. We're cool, we're cool. Third target. อย่างนี้ตัวนอกอ่ะไม่โดนแล้วมันตัวเดียวแล้วมันตัวเดียว แม่งขับรถหนี ไอ้เชี่ยชนกูอีกแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขับรถหนีไปไกลเลย Thanks. ยิงไม่โดนมันเนี่ย พี่เจขึ้นรถ You ain't gonna like this, but I ain't got time to argue. Yeah. Alright, I'll drive. ไปThe lieutenant's on the run. ยิงไม่ได้โอ้โหพอจอดแล้ว แล้วไม่ให้กลับไปที่เดิม Clear. ขึ้นรถ ไปมา Just traded gunshots with a bunch of thick-skinned Sicarios here in Espiritu Santo. Don't let your weapons cool down. I'm uploading coordinates for another Santa Blanca camp nearby. รถน้ำมันไม่งยังจอดอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวหาจุดต่อไปดีกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ที่เดิมที่ใหม่ไกลกว่าเดิมไม่เห็นมีรถอะไรวิ่งเลยว่าเราเฮ้ยเจอรถน้ำมันแล้วเว้ยไปวิ่งอยู่ข้างล่างนู่น เดี๋ยวตามไป เอาภารกิจนี้ก่อนแล้วกัน เอานี้ก่อนไม่กินกัน อ้าวหายเลย โถ่เอ้ยไปมาร์กไอ้นี่ทำไม La แล้ว Santera keeps her people in line with a personal force of Sicario bodyguards. Take them out, and we make her look weak in front of El Sueño and her followers. คิวอีกแล้ว แล้วเหรอวะจบ สติลอีกอะสเตลอีกอะ ลูกก็ยังไม่เติมไรเฟิลได้ไหมรอบเนี้ย ก็ได้นะ พี่เจอี้ออกจากถนนอู้ ไหนวะ ข้างหลังเต็มเลยเนี่ย กำลังช้อปปิ้งกำลังเลือกปืนอยู่เลยโหเอ้ย
Marking target. Watch the background. There's another one. That's 10. Now that's a cross. Kinda reminds me of the Valle de los Caídos in Spain. You know that Civil War monument? I gotta hand it to Sueño. He's got some impressive architects and engineers on his payroll. ลืมเปลี่ยนเก็บเสียง Got the root of a cultural มาแบบโท่งๆแล้ว should make it easy to intercept and reroute it towards the rebels. Get to it. Tango down. Target number 10, there. ¿Qué chingados esperas? ¡A partir de la madre con todo! ¡Vamos a enseñarles quién manda! ¡Disparen! ทำไมมัน alert วะ มันเห็นพี่แวบๆไม่ถึงกับ alert หรอกมันวอฮะมันวอบอกมันเห็นคนข้างหลังประมาณ Target is down. เก็บที่เหลือได้เลยมันสนใจพี่อยู่อีกตัวมันหันไปหาทีมแล้ว มันเห็นผมยิงไง แล้วใครยิงระเบิดวะ มันปาระเบิดใส่ That's it. Fought to the last man. I guess Mod. surrender isn't in their vocabulary. อีพีต้องพัน บังเอิญเป็นเพื่อนบังเอิญ ด้วยทีเลย มีที่เติมกระสุนบอกว่าเนี่ย มีดิ ไอ้ถ้าตายโคตรเท่เลย มาวะ เห็นหน่ะพี่เจ ไหน นี่ไง เห็นป่ะศพ เนี่ยนะ เฮ้ยข้างบนเนี่ยบนเนี่ยระเบียงเนี่ย เดี๋ยวไหนวะไม่เห็นเลย เนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย Target eliminated. ระเบียงไหนวะ สงสัยพี่โจอี้ศพแม่งหายไปแล้วมั้ง How you guys holding ยัง up? มีนอนอยู่บนพื้นเนี่ย ข้างบนระเบียงอ่ะเงยหน้าขึ้นไปบนระเบียงดิ ไม่เห็นเลยดิ ไม่เห็นศพเหรอ ไม่เห็นเลยดิ แล้วกล่องกระสุนอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบน ไหนอะมาร์กจุดไอ้นี่ดิน้ำมัน ฟ้าไปตรงเนี้ยทีมพี่ว่ายังไงมันก็ต้องวิ่งอ้อมกลับขึ้นมาแต่อาจจะไกลหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปหาจุดดักเอา อ้าวมีน้ำมันมาวิ่งใกล้ๆเราอีกแล้วอ่ะพี่โจอี้ เอาไหนมีว่าวะ เนี่ย อ้าวก็เอาใกล้ๆดิที่เดิมเลยที่เดิมเลย มันผ่านแน่นอนที่เดิมแน่นอน รถกลับไปเร็วรอด้วยเฮ้ยเอาไปเลยไปเลย รถมีตั้งหลายคัน นี่ขับรถจิ๊บไปเพลงแม่งหันษามากเลย
วางไม้ไว้ตรงนี้เผื่อแม่งขับรถขึ้นมาอีก จะบอกว่าใช้ไฟขับรถง่ายนะแต่ยิงปืนยากมาก ใช่ เฮ้ย มันมาเว้ย Hostiles in the area. Stay frosty. แลมโบข้างหลัง เดี๋ยววางไม้ไว้2 ลูก กันเหนียว We all in one piece? ให้ผมเปิดยิงก่อน มันจะได้สนใจผม จอดแล้ว ยิงไม่ได้ดิยิงไม่ได้ดิรถทุกอ่ะ รถจี๊ปล่วงหนึ่ง Let's see those hands. There's a full-up fuel truck in that convoy. Let's Robin Hood it for the rebels. Drone is airborne. พี่จับโดนมาร์คให้เลยเรียบร้อย Tango down. อ่ะครบน่าจะครบแล้วแหละดูตัวโอเคครบ แม่งหลังต้นไม้ อีกตัว ใส่เก็บเลยพี่ย้อยยิงกดตัวนั้นไว้ให้ Truck acquired and it's topped off with gas. I'll ring the rebels to let them know where it is. Achievement unlock เว้ย ไปไหมเราได้ของที่ต้องการแล้ว อืม ประมาณ7,000 มันไม่จบว่ะ ตาย ตายแล้วนะ อืม ยืนนอนอัพสกิลแป๊บ ได้น้ำมันมา10,000แล้วโอ้หลังจากรอมานาน โดนสิครับผมเอ้าโอ้ต้องเวล15ดีกว่า โอ้สกิลพอยต์ไม่พอ แต่น้ำมันพอ ตอนนี้ผมชุบเร็วเต็มละ 24% สปีดชุบ โดนพี่รออัพโดนอย่างเดียวพี่มีอัพอย่างอื่นอยู่แล้วโดนกับไอเทมอะเต็มที่อัพแค่นี้แหละพวกไอเทมพวกระเบิดกล้องส่องทางไกล อืม ไม้พี่ยังไม่ได้อัพเลย C4 ดีกว่า อัพซีโฟไว้สัก1ก็ดี อัพ C4 ไว้1ไงคูลดาวน์ เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน จริงๆคูลดาวน์อัพแค่1ก็พอนะถ้าโดนแม่งเต็มแล้วมันอยู่นานอะไม่จำเป็นต้องอัพคูลดาวน์เลยอะ ใช่ ควิกรัน ยังไม่ได้วิ่งหนีขนาดนั้น เอาไว้ก่อนวิ่งอึด no pan เวลาชุบแล้วจะแรงขึ้นไว้ก่อน Looking at a small group of tangos. ยิงรถแรงขึ้นสกิลพอยต์ไม่พอ ทำไมเราไม่ ขาดสกิลพอยต์1 Tangos. Looking at a small group เก็บ of สกิลพอยต์ tangos. ท่ายไหนท่ายม่วงเลยนะ I got eyes on a generator. จัดดิ Arm over here. มาร์กอยู่เนี่ย เปลี่ยนปืนแป๊บ ดูที่มันจะมีมาวิ่งผ่านอีกสักคันไหม ระหว่างรอเราก็เคลียร์ค่ายม่วงเพิ่มมีอะไรให้เราเก็บอยู่ Eyes on a small group of tangos. มีภารกิจหลัก อยู่ข้างใน I'm looking at a small group of tangos. ต้องไประเบิดหอให้ส่งสัญญาณเลย เดี๋ยวเอาสไนด์ยิงก็ได้ มันมี ไม่มีแจมใช่ไหม ไม่มีกับโดน2จะครบอยู่แล้ว ข้างในมีไอ้นี่ให้เก็บด้วยนะ พวกปืนอะเกียร์แม่งวิ่งติดโต๊ะ We're still alright.
ปืนเหรอ Eyes on a small group of ปิด tangos. วอลไปก่อน ครบแล้ว ไปแล้วพังแล้ววอ เก็บสไนด์ไหมเนี่ยเก็บอะไรไหม เรียบร้อย The jetty is down. เครื่องปั่นไฟก็พังแล้วด้วย ยิงตัวไหนเดี๋ยวพี่รอให้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวตัวเนี้ย That tango's down. ยิงเลยพี่รอให้มันนิ่งแล้วต้องใช้โดรนล่อเหลือ3 ตัว เลิศแล้วแม่ง เห็นศพเพื่อนตาย อยู่ข้างหลัง พงหญ้าก็ไม่พ้น อีกตัวอยู่ไหนอะ อยู่หลังตึก 2 ตัวเลยใช่ไหมนั่นมันวิ่ง นี่ไงมันวิ่งออกมาแล้วนี่ Target down. สัตว์วิ่งหาลูกกระสุน หมดตัวสุดท้ายA todas las unidades, comiencen el ataque. เก็บหมด That's it, we're clear. มีของแต่งปืนให้เก็บด้วย อยู่ไหนข้างบนนะ อยู่ข้างล่าง Wounded that bird on patrol. Watch out. เดี๋ยวมาร์คให้ Wake up. เห็นไหม จุดเอ เห็นป่ะเฮ้ย มีตัวนิ่มด้วยเว้ยเฮียตัวนิ่ม เฮ้ย นี่มีของแต่งปืน เดี๋ยวเข้าไปเอา We'll leave a marker so the rebels can pick อะไร up วะ supplies later. น่าจะเป็นชุดเหรอ จริงด้วยเป็นบอดี้ อ๋อ รอยสักใหม่ ไอ้หมวก เออ บอยเก็บที่ไหนวะเนี่ยต้องเป็นเควสได้นั่น ไม่รู้อะ หมวกคาร์บอยให้เก็บไอ้มันมีตัวนึงที่ใส่หมวกคาร์บอยเห็นปะ I found some มัน info คือ on รอยสัก Bonabara, the cartel's contact in La Santera's cult. He used to be some kind of professor, but now he's Santera's advisor. He gives speeches pretty regularly around here. Maybe we should pay him a visit. There's a weapons case over here. Awesome. I can put this to use.มีมาอีกไหม ยังไม่มีวิ่งมาว่ะ พี่ต้องการอาหารหน่อยพี่ไม่ได้ต้องการนี่นั่นแล้ว แล้วก็ โดน รถอาหารไม่ค่อยวิ่งอะ โดนไม่ต้องใช้แต่อาหารเลย มันไม่ค่อยมีรถอาหารวิ่งอะดิปัญหา เรื่อง15เนี่ยพี่จะเอา เอ้ย นี่ไง รถอาหาร นี่ไง 5,000 เนี่ย จะเอาจับความร้อน โอ้ เห็นว่าเอาวะเนี่ย รถอาหาร 5,000 เนี่ยเนี่ยตรงที่เราไปดักกันทีแรกแล้วเราตายอะที่มันมีรั้วยาวๆอะ อ๋อมันน่าไม่น่าจะทันแล้วแหละมันจะวิ่งไปแล้วหลุดไปแล้วเนี่ย ไปดักหน้ามันดิ ดูเส้นทางมัน นี่ไง ต้องวิ่งขึ้นข้างบน แคมป์ข้างหน้าเนี่ย ลองดู ต้องการอาหารเพราะว่าโดนอยากเพิ่ม15แล้วด้วยเพราะว่ามันโดนมันจะได้แบบอะไรนะจับความร้อนได้ แล้วก็มี EMP ด้วย ไม่มีฮอว่ะ มีแต่มอไซค์ I got it. I'll drive. แล้วแม่งต้องข้ามนั่งเรือข้ามฝั่งไปว่ะ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไม่น่าจะทัน นั่งเรือทำบ้าอะไร I've got the bike. เดี๋ยวนะ มอเตอร์ไซค์ไม่จมน้
มอไซค์ไม่จมน้ำหรอพี่โจอี้ จมไม่ใช่วะ ไง ลงไปไงวะ เปลี่ยนเป็นแมชชีนกันดูที่แม่งไปทางไหนวะขอให้มึงเลี้ยวขึ้นมา500 เมตรจะถึงแล้วนี่หว่า ใช่300 เมตรเลี้ยวไหมเลี้ยวไหม เดี๋ยวดิ ภาวนามันเลี้ยวขึ้นมาถ้ามันไม่เลี้ยวขึ้นมาเราจะเอารถยนต์ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมันไม่เลี้ยวอ่ะพี่โจอี้ มันไปไหน มันตรงไปพี่โจอี้มาขับรถให้หน่อยพ่นขับรถไล่ยิงเลยเร็วไปไหนอะ วิ่งอยู่ ทันอยู่ โอ้โหรถช่างเลือก เหมือนจะเอารถกระบะคันหน้าที่มันขับมาแล้วกันเลยจากมันแรงเหมือนกันแหละไปเราอินดี้อะขับตรงๆเลยมันจะจอดแล้วขับเลยไปเลยเลยไปไกลเลยโอ้อย่าเลี้ยวเอาลงเขาไหม มันจอดแล้วเอาตายคู่เลยมันตามขนาดนี้เลยวะตรงนี้น่าจะวิ่งไปเรื่อยๆก็ผมบอกให้วิ่งไปเรื่อยๆไง ไม่น่าเลี้ยวหักเลี้ยวขึ้นข้างบนเลยนี่น่าจะวิ่งไปเรื่อยมึงกลายเป็นรถอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นน้ำมันเลยน้ำมันก็เอาไหมล่ะน่าจะมาเส้นเดิมด้วยเส้นเดิมวิ่งน่าจะมาเส้นเดิมเนี่ยเส้นนี้เนี่ยแหละวิ่งไปชนเลยหารถดีๆถ้าคันวิ่งไปใส่มันเลยเดี๋ยวพี่ว่าพี่อัพไอ้นี่ไว้หน่อยนี่ก็ดีนี่หว่ารถอึดขึ้นฮะเปล่าผมจะมาดูไอ้แคมป์ตรงนี้ไงมันมีรถให้โดเปล่าเห็นมันชอบมีรถจอดไว้เต็มเลยนี่ไงเต็มเลยรถมีเวลาอยู่ I got a target carrying submachine guns.เห็นกูอีกก็มีรถจิ๊บก็ดีสุดแล้วรถจิ๊บจะนั่งหลังมันมาทางนี้เว้ย
มันมีหลอดบอกอยู่ว่ารถจะพังไม่พังอ่ะแคมป์ได้นั่นเนี่ย เดี๋ยวแคมป์ดู อ้าว ไปชนมันทำไมเนี่ย มันขี่กลางถนนเยอะไป น่าจะเก็บHP ไว้บวกพวกมันแล้วหน่อย โอ้บุกอีกประเภทหนึง แม่งทางโค้งด้วย Target eliminated. เฮ้ย ยิงไม่ได้ รถ Destroyed. โอ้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  อยู่แล้วรถนี่นั่นน่ะ ใช่หยุดแล้ว แต่เรายังหยุดไม่ได้ ไม่ตามแล้วตามอยู่รอ มันระเบิดไปแล้วคันหนึ่งไอ้เชี่ยรถคว่ำพังมาแล้วพังมาแล้วพี่โยพังมาแล้ว แน่ใจ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Escort has been destroyed. รถเราก็ไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ย โอ้โหไม่คือ ไอ้เฮียระเบิด กูชนไปทีเดียวไม่ขนาดนี้เลยทีมมันมีตัวอีกตัวหนึงนะยิงมัน Hola, plebe. DJ Perico here, giving you advice from the men. ได้เหรอ 2,500ก็ยังดีเว้ย 2,500ก็เอา Got us a truck full of gasoline ready for pickup. That'll make a nice present for the rebels. ใช้จอยขับแม่งขับรถดีกว่า You ain't gonna like this, but I ain't got time to argue. Out. อ้าว ตอนไปถึงรถ Right? Everybody gets a little high. ลงมา มึงลงมา เอ้าเชี่ยแม่งจะขับรถมาชน ตายห่าเลย ไปเลยหนีไปเลย เดี๋ยวมองหาจุดใหม่ก่อน มีพยาบาลกำลังวิ่งอยู่ 5,000 มาเลย You look out for your homie. You know if he's gonna roll on you. This next tune is for you, Ricky Sandoval. อาหารแม่งหายากว่ะ I would piss on it. วิ่งอยู่แล้วไกลไหม ไม่ไกลอ่ะ ขึ้นข้างบนไปตรงที่ตายเนี่ย หารถใหม่แล้วกันต้อง อาหารหายากจริงๆนะเนี่ย มันกำลังวิ่งลงมาทางเรา ก็เป็นรถแบบเดิม ถ้ามันไม่เลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะ ถ้ามันไม่เลี้ยวขวาขึ้นอ่ะแต่ถ้ามันเลี้ยวซ้ายลงมามันจะมาหาเราหรือจะไปเก็บไอ้ดาวตรงนี้ก่อนนะ มันก็มีเควสเหลืองอยู่ตรงนี้อีกฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเวลก็15พี่โจอี้มาร์กอะไรวะ ไม่ได้มาร์กอะไร มาร์กบีอะมาร์กอะไรไว้ เอาพี่มาร์กไว้เหรอ เห็นมันขึ้นอยู่บนแมปอ้าวมันขึ้นไปข้างบนว่ะ พยาบาล ออกไป 5,000 แล้วนี่ตามไหมล่ะ ไม่ตามดิเราหาอันที่มันอยู่ในเส้นทางเราดีกว่าไหม มาร์กไปไหนวะเนี่ยลืมวะเนี่ยไม่เคยมาร์กเหรอ กดคลิกตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วก็คลิกซ้ำอีกทีไปเก็บสกิลตรงนี้ก่อนแล้วกันง่ายดิ ตรงนี้เหรอ มีเควสเหลืองอีกต่างหากส่งโดนลงไปดูด้วยพี่จี้มันไม่มีแจมสัญญาณ แน่ใจ แน่ Deploying drone. Alarm over here. Just
spotted one with submachine guns. แม่งมีเสาสัญญาณเหรอวะ Fucking mortar. Tango number 3. Tango on the roof. Tango on the Alarm roof. over here. I got another. That's 5. I got eyes on a sniper. มาก Got ขอ eyes หา on เครื่อง Tango. ปั่นไฟแป๊บ Got a lot of background. อ๋อเดี๋ยวส่องให้แป๊บนี่ไงข้างหลังเอาไม่ใช่คุก I got eyes on a mounted weapon. We got a mounted weapon. That brings us to 10. หวอล่วงละเพื่อความแน่นอนต้องหาเครื่องปั่นไฟให้เจอ มันไกลไปเว้ยเดี๋ยวนะว่ามันอยู่ในบ้านเหรอเนี่ย Enemy spotted. มีเวลามาร์กนานอยู่ใจเย็นจะเอาให้เคลียร์เลยไหมล่ะหรือยังไงจะเอาแค่ เอาให้เคลียร์เจอเครื่องปั่นไฟด้วยก็ดี เอ้ย เห็นบนแผนที่แล้วอยู่ไหนวะ โอ้โห มุมอับว่ะยิงไม่ได้ มีสไนเปอร์อยู่บนหอ I got a target carrying submachine guns. Count is now 15. Tango down. We're up to 15. ง้อเอ้ยมันคุยกับใครวะอยู่ก็ยกแก้วเหมือนกำลังจะชนแก้ว แต่กับใครก็ไม่รู้แล้วมันก็ยิง กำลังเพ้อเจอเปล่า ไอแม่งไม่เปิดสุด โอเค ตัดไฟมันละ แต่มีตัวสงสัยตัวหนึ่ง 20 hostiles by my count. That's one less bad guy. เดี๋ยวต้องขยับหน่อยว่าโดนมันวิ่งออกไปไม่ได้มันหมูหรือหมา ไม่น่าไปอัพโดนวิ่งเร็วนะวิ่งเร็วเกินไป Tango down.เจ๊แม่งยิงพลาดไป2 นัด เจ๊แม่งเข้าที่กำบังพอดี That tango's down. ยิงใครวะ ยิงผมนี่แหละ โอ้มันยิงอะไรใส่ใครวะ เอ้ย ปืนคอมา ไปแล้วกูย้ายจุดแล้ว ระเบิดปืนคอยิงปืนคอทิ้งได้ไหม ได้นะ ยิงเถอะ Shit balls. Tango down.
escondan, maricas! ที่มีวิธีนะ เฮ้ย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  That's a kill. แม่ง alert หนักเลย ตัวยิงปืนคอพี่มันทิ้งแล้ว เราโดนยิงใช่ไหม เอาคนนี่เลยยิง เอาเลยนึกว่าโดนยิง ยิงปืนเลยยิงไม่ได้ดูว่ามีคนเข้าไปแทนนะ กูลั่นแม่ง ไม่มีทางสะดวกถอดซับเฟนเซอร์ออกแล้วแม่งยิงทะลุกำแพง ก็ต้องยิงทะลุและมันก็ต้องยิงแรงด้วย ก็ใช่เฮ้ย โอ้เจอแล้ว ไอ้เหี้ยมึงเข้าป้อมตอนไหนวะ เหลือไม่เยอะทีมเหลือไม่เยอะเฮ้ยเชี่ยมีคนเข้าไปยิง เฮ้ยแม่งเข้าไอ้นี่อีกแล้ว ยิงทางที่แล้ว เดี๋ยวมันคนเดียวเลยเหลือแม่งคนเดียว เฮ้ยมีข้างหลังอีกตัวงมาจากไหนวะ ตายอ่ะ ยังไม่ตายเกือบตาย Target eliminated. More cartel handiwork. Fucking animals. ว่าภารกิจทำไรวะเนี่ย ดูคอมนี่มันมีคอมตัวหนึ่งให้เข้าไปดูอ่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ยแหละ หาดิ ไปเก็บนั่นก่อนแล้วกัน เก็บของอ่ะหาเดี๋ยวค่อยหาไม่ยากหรอก ถือปืนพกวิ่งบู๊เลยเมื่อกี้ ปล่อยคนเราอ่ะ We'll let the rebels know where to find these supplies. They can pay us back later. อุปกรณ์เยอะ กำลังวิ่งไปดูอยู่ ผมมาเก็บไอ้นี่แล้วเก็บกระสุนเก็บอะไรก่อนไป I think with all their money, cartel would make a nicer medal.
ยังไงก็วิ่งไม่เหนื่อยอยู่แล้ว ใช่เหมือนกันเต็มจะไปนอนแล้วไม่มี ไม่มี คอมพิวเตอร์ เจออะไรไหม ยังไม่เจอเลย Enemy activity nearby. ไม่เจอแม้แต่คอมสักเครื่อง เจอแต่คอมแต่ใช้อะไรไม่ได้ เดี๋ยวนะด้านบนหรือเปล่า That's gotta be the warden's office. If there are any prisoner records, they'll be in there. We need to get inside and see what we can find. ได้ไง It's here. No time to be อยู่ข้างบนใช่ไหม Download every document. Download started. Stay alert, people. Download complete. Let's exfil and get the data to Bowman. Hopefully there's something here we can use. To let you know that Santa Blanca's own internet sensation, La Plaga, now has a new website. And now, back to my เกมเนี้ยคือถือปืนฝั่งไหนก็ไม่มีความหมายเลย ก็ใช่ไงเพราะเวลาซูมแหละแม่งมันอยู่ตรงกลางอยู่ดี เป้าก็ยังอยู่ตรงกลางอยู่ดีเป้าไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่มันติดอยู่อย่างเดียวเวลาเข้า cover เนี่ย อ๋อ แม่งมีดาเมจตอนใส่ไซเลนเซอร์จะแรงขึ้น เฮ้ยโอ้พยาบาลไม่เอาดีกว่านี่ทำไมรถมันหยุดนี่ มันรถติดป่ะ อ๋อ มันตรงที่เอารถไปจอดไว้ไปเลยดีรถไปคันนี้ เหรอ นี่ไงมีมอไซค์นี่ไงมีรถจอดอยู่กลางบ้านอ้าวเฮียรถฟันขึ้น ขับออกมาแล้วกัน Soldiers running the gas chamber. มันฟันขึ้นอ่ะ Many claim they were just soldiers following orders. Would you stuff somebody in an oil drum and cover them in caustic soda because Nomad ordered you to? Did that shit 2 years ago. Really? Midas is just fucking idiot. อย่าไป อ่ะนึกว่าจะขับ อ่ะ มาขยับแล้ว มียิง Hang on, I'll drive. เปลี่ยนเป็นไม่ใช่กันแป๊บพยาบาลเหรอ แวะเปลี่ยนรถก่อนไหม ไม่ต้องละเอ้ยยิงไม่ได้ เอ้ย
ยิงลำบากเอ้ย ยิงดิ เฮ้ยทำไมรถมันพัง ยิงดิ Escort vehicle is. Escort. ระเบิดแล้ว Ready to engage. ส่วนรถพยาบาลก็เจ๊งแล้ว เราก็จะเจ๊งเนี่ย เอ้ยพี่โจอี้เอ้ย Watch it, it's gonna blow. เฮ้ยเราต้องจอดเลย ต้องจอดแล้วนี่ไง วิ่งหาเข้ากำบังก่อนแล้วเอารถพยาบาลอ๋ออยู่นู่น มันมีรถหลอกอันนึง Target is down. ตายมันยัง ทำไมเลเซอร์ปืนไม่ทำงาน ตายแล้ว Looking at a small group of tangos. ไปเลยไปเลยไปเฮ้ยนั่นมันมีรถอีกคันอีกยิง ยังมาอีกเหรอะโอ้แม่งตายเลยเชี่ย ไม่ต้องห่วงทีมที่ถึงรถพยาบาลแล้ว Truck เก็บ carrying medicine right in the middle of that convoy. Let's hit it. แม่งเสือกมืดพอดีไง ได้5,000ได้ ได้ละ 5,000 Far Ui, better đi they khắp have lo than đây the dù. cartel. แม่งเสือกมืดพอดีเลย ได้ไหม ได้ แค่นี้ก็พอแล้ว ไอ้นี่ที่แรกก็จอดอยู่นี่จะขับก็ขับไปเลย อืม จะไปเอารถซะหน่อยเถอะมีน้ำมันมากำลังวิ่งลงมาเลย ตรงนี้เลยที่คนละเส้นไอ้นี่ไม่เลี้ยวจับได้แล้ว วิว15 Your LT's trying to run. เอาอะไรต่อ เดี๋ยวว่าจะไปนอนแล้วเนี่ย อืม กรมรถอาหารไม่มีวิ่งเลยมีแต่รถพยาบาลกับรถน้ำมันเฮ้ยมีเว้ย แม่งวิ่งที นี่อยู่ดิ อยู่ไหน มาร์กไปเอาอาหารที่ครับทีก็ได้ ข้างล่างเลย ไหนวะ โอ้ ผมไม่เห็น พี่โจอี้ต้องฟาดไปก่อน ไม่รู้จะไปฟ้าลงตรงไหนมันจุดฟ้ามันมีแค่ไม่กี่จุดเนี่ยแล้วมันวิ่งเลยจุดฟ้าไปแล้วไง ไปฟาดดักหน้ามีป่ะ ไม่มีอ่ะถ้าไปฟ้าดักหน้า ไม่ก็ ผ่านจุดที่อันตรายมากอะ กองโจรเหมือนเดิม ฟาดไปก็จุดหลังแล้วก็ไปเอาขึ้นรถ ตุ๋ยมัน ไกลมากเลยนะ ก็ไม่รู้เว้ยไม่มีผมไม่เห็นแผนที่อ่ะ พื้นที่ เลยวางแผนไม่ได้ ไม่เห็นแผนที่เลยวางแผนไม่ได้ ถนนมันไม่ได้ดีขนาดนั้น
ต้องลงจากเขามาแล้ว แล้วเป็น เขาพี่ว่าไม่เวิร์ก มาแม่งมึงยังฮันติ้งอยู่อีกปะกูหลบเข้าไล่กัญชาแม่งนี่ เดี๋ยวลองดูอันมีแค่อันเดียวไว้อาหารครับโอ้กับมีอันหนึงอยู่ข้างบนด้วยเห็นไหมล่ะ เห็น ไปอันบนไหม ก็ได้นะ นี่มันเห็นไหม มันยังขึ้นฮันติ้งอยู่อ่ะ ไม่เลิกไล่ล่าเรายังขึ้นฮันติ้งอยู่ หายแล้วพี่หายแล้ว ของผมยังไม่หายเลย จะตามกูไปถึงไหนเนี่ย บนอันนี้ได้เลยนอนแล้ว เออ กูก็ออกเขตมาแล้วเป็นชาติแล้วมึงไม่หายฮันติ้งสักทีวะ อีกกว่าวีคไหนอยู่ไหนเนี่ย ไปไกลแล้วเนี่ย ออกเขตจนไม่รู้จะออกยังไงแล้วเนี่ย หายแล้ว มาแล้ว โอ้ วิ่งผ่านชัวร์ มีฮอไหม ไม่มีฮอมีแต่รถ How do we get Reed? That's the tricky part. Reed's cagey as fuck. สูตรเดิม Stays in hiding most of the time, preferring to work through middlemen. Psych profile says he's clinically paranoid, but I think there's more to it than that. Like what? Money transfers that don't add up, message traffic to unknowns across the border, flights that don't correspond to cartel shipping routines. Reed's moving more than powder, and he doesn't want Sueño to know about it. We've been getting reports of cartel activity around the train cemetery for some time now. See what you can find out. มันให้เราขับไปดักหน้า เลี้ยวซ้ายไปแล้วเลี้ยวขวา ซ้าย Nomad, I just uploaded Boston Reed's CIA profile video. Should เอา help แลมโบไหม ไม่เอาอะ Because you never know when you will need your heart to be ruthless. หรือจะดักรอตรง3 แยก ไม่ดักจริงเลย รถไฟเฮ้ยคนละทางเว้ยนึกว่าทางเดียวกัน มาแล้วเนี่ย This bad guy. Say the word, boss. จอดแล้วรถอาหารน่ะ โอเค แม่งมีฮอด้วย ยิงมัน ผมยิงฮอไม่โดน ยิงยากอะอยู่บนเนี้ย เราไปข้างหน้าไม่ได้ ปล่อย เอ้า ลงมาชุบก่อน ไม่บอกกันเลยเอ้าทำไมมันยืน บัก Damn, that's gonna hurt in the morning. ไปไหนแล้วอ่ะยิงรถหน่อย คอนวอยมันยังจอดที่เดิมมัน น่าจะจอดที่เดิมไม่เป็น แต่ฮอไม่ตามเราแล้วอะ จะเอาอย่างนั้นน่ะจะขึ้นรถหรือเปล่า ขึ้นแล้วนี่ เอางั้นน่ะมันอยู่บนรถอ่ะ เฮ้ยคอนวอยมันยังจอดที่เดิมอยู่เนี่ย มันบักอีกแล้ว แสดงว่ามันบักไง ไอ้ดีวิ่ง ขึ้นรถตั้งนานแล้วเนี่ยจอดอู้ จอดไหนอ่ะไงฮอ นี่แหละ Chopper's approaching.
Escort. That tango's down. บอกแล้วระดับ อ้าวงั้นเดินเข้าไปเลยพี่ขับรถไป เดินเลย นักสอยฮอในตำนาน Chopper, down, down. เก็บได้เลยมั้งเนี่ยอาหารน่ะ เต็ม ก่อนที่มันจะระเบิดมากกว่านี้ มันไม่ระเบิดรถยังเต็มอยู่ Looks เลย like a cartel resupply convoy. Whole lot of folks deserve that food more than Senate block. เคลียร์เลย Stop that convoy and secure the food Easy truck map, for the Robin. rebels. We got what we came for. Let's clear. ถ้าไม่นับการชนกันตายเมื่อกี้ถือว่าอีซี่มาก แล้วทหารไปไหนหมดวะเนี่ย ไม่เหลือสักตัวเลย งงเหมือนกัน แม่งบักแน่ๆเลย เดี๋ยวก็ไปไล่เก็บสกิลพอยต์ให้เวล15เราจะได้อัพสกิลโดนเพิ่ม พี่โจอี้ยังไม่เวล15อีกเหรอผม15แล้วเนี่ย ยังอะดิ เวลอะไรแล้วอะ14ไงปัญหาคือยังไม่รู้เลยว่าเราจะดู EP ตรงไหนเนี่ย ใช่ไงเข้า ทำไรมาร์คทำไรจะไปเปิดจุดเหรอ น่าสนใจ ไปเปิดก็ได้เนี่ยตรงนี้เรายังไม่ได้เปิดปืนเปิดสกิลพอยต์เลย ใกล้ๆเอง มี2จุดอะ ใช่ ผมมาร์คมาร์ค A ไว้พี่โจอี้ไป B แล้วกันงั้น ไปเข้าคนละทางเลย I'm driving. รถดิ ทีนี้ตามรถอีกแล้วไม่เป็นไร ไป B ผมไป A Second target, right there. ตรงนี้มีสกิลพอยต์ด้วย อ้าวไปเก็บเลยข้างนอกต้องการโดนพี่โจอี้ว่ะพี่แม่งทหารเต็มเลยThird target, there. The drone is up. Eyes on a small group of I got 2 tangos. Sicarios by the stack of tires. Here ขึ้นทางไหนวะ Looking at a small group of tangos. Eyes on a cartel heavy machine gunner. Eyes on a small group of tangos. We're good, we're good. Only one way you're walking away from this alive. อันนั้นคืออะไรสกิลพอยต์ใช่ไหม Just don't tell nobody where you heard this shit. ใช่มีสกิลพอยต์อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เปิดปืนด้วยนะข้างบนมีของแต่งปืนเป็นสโคป
สไนเปอร์ไรเฟิลวะหน้าสนมาข้างบนมาเก็บสกิลก็ได้มาเดินเนียนมาได้3 สกิลพอยต์พี่เลย ไปออเลยดูมันเป็นไหมทีมปลาเป้ารอดไม่หนีอะไรยังไงตายนะ ไม่มาว่ะมันอยู่ในตึกส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเก็บให้ทางสะดวกมาขึ้นบันไดตรงฝั่งผมเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวเราไปเก็บสโคปสไนกันแล้วไปกันแล้วเราก็ไปนอน พรุ่งนี้อาจจะต้องอาจจะไม่ได้เล่นเช้า This is accommodation. ทำไมวะทำงาน From a box of cereal or the Air Force or แล้วตรง something. นี้มีของแต่งปืนอยู่ไหนเนี่ย นู่นข้างบนนู่น ชั้นบนเหรอ มีชั้นบนอยู่อ๋อหมายถึงข้างนอกใช่ไหม ใช่300 เมตรพื้นที่โล่งไม่มีทหารเลยวิ่งเข้ามาเก็บได้เลยสโคปด้วย Spotted a dormant rebel radio transmitter. Let's hit the switch and get it rocking. That's sure to bring some cartel muscle out to try to censor it. Yo, I got a weapons case here. I've been wanting one of these.เฮ้ยดีกว่าเว้ย ใช่ไหมทีม เฮ้ยสโคปดีมากเลยพี่โจเอ สโคปใหญ่ สโคปนี้แหละที่เราต้องการสโคปนี้แหละที่กูต้องการ ตามหากันมาตั้งนานแล้วเราก็หากันจนเจอ ใช่ จะทำเควสนี้ไหมไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยคุ้มกันเนี่ย มันซูมเป็นอีกไม่ได้แล้วโอ้ ไม่ได้แค่นั้นอะ Booted that bird on patrol. Watch out. แต่นี่อะไรยากซูมเยอะอะไรแล้วอ่ะ คูณ 6 เท่าอ่ะ จะเอาเควสนี้เลยเอาก็เอามาเดี๋ยวพี่นะกดยังอ่ะเปลี่ยนเป็นแมชชีนกันกดได้ หลับเปิดแล้ว มาแล้วฮอลัมเบลเลอร์เลยลวง Let them damage the emitter too much. Take cover. มันอึดขึ้นเหรอวะ Clear. How you guys holding up? ไม่ทันละ Target is down. ผมอัพสกิลไอ้นี่อยู่ยิงรถระเบิดอะอัพไว้อยู่
น่าจะได้ผลบ้างล่ะ พอมาเยอะ Helicopter inbound. The emitter's getting hit pretty hard, people. Shot down the helo. Fuck, we lost the broadcast. Hold out. ไอ้เหี้ยฮอตกใส่จุดภารกิจไอ้สัส โคตรสวยเลยพี่โจยี่ เพื่ออะไรวะเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ยกูทำเพื่ออะไรเนี่ยเหี้ยโอ้เพื่ออะไรเนี่ย Frag out. Come here to หัวแม่ยังต้องมาหนีพวกมันอีกTango down. ไอหอเวนไม่ตกไอ้ กว้างขวางตกเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยไม่มาแล้ว ใช่ไงหมดละนอนดีกว่าได้สโคปสไนในตำนานที่เราหามานานแล้วใช่ไหม ได้สโคปตอนไหนแล้ว กูพอใจแล้ว มันมีอะไรมา มึงยังจะมาอีกเหรอมึงมาทำไมเนี่ย โอ้ตายก็ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งจะรอดูเวล15หน่อยเหรอว่าจะมีอะไรเพิ่มบ้างมึงยังจะมาอีกเหรอวะเนี่ยมีโดนระเบิดด้วยนะเว้ยทีมคาร์บอมอ่ะ ทำไมตายคู่วะ พี่ตายตั้งนานแล้ว เอาเหรอก็เห็นชุบขึ้นมาแล้วตายอีกแล้วเหรอ เอาเลยเอาแล้วเหรอ เออ เฮ้ยกำลังดู ชุบขึ้นมาแล้ว ไม่อยากให้เราเปิดเหมือนเดิมจะตอกย้ำความช้ำใจพี่ อ้าวแล้วไม่ก็ให้ภารกิจมาด้วย เกิดแล้วให้ภารกิจมาด้วยนะกวนตีนชิบหาย รีภารกิจให้เราเรียบร้อยเลยจะตอกย้ำความช้ำใจ ไหนมึงก็รีให้กูทำแม่งขอขึ้นจุดดีๆก่อนแล้วกันงั้นนะน่าจะมีตรงไหนให้ปีนบ้างเถอะขึ้นชั้น2ไม่ได้เหรอวะหลังคาอะไรได้ไหมหาจุดขึ้นก่อน ได้แล้วบอกทีมจะวางไม้แล้วอัพสักอันก็ดีไหมอัพสักอันดีกว่า มันชอบมาประตูเนี้ย Wait, let me place a mine. Yo, placing a mine over here. ไปเก็บกล่องมาวางไว้ดิ แคมป์รอ แคมป์ Placing a mine for our Sicario friends. Chopper's approaching.
อ้เหี้ยพี่โจอี้รถไอ้นี่มาซัพพลายมา Placing a mine for our Sicario friends. ข้างหน้าเลยเนี่ย โอ้ผ่านอะไรตรงนี้เนี่ยชอบเลย Shit balls. จะตายว่ะ That's it. We're น้ำมันด้วย 5,000 ด้วย ได้ไหมน่ะ จอดแล้วมันจอดแล้ว เอาไปเอามาก็ ไอ้เหี้ยได้ของเพิ่มเฉยมันลงจากรถกันแล้วด้วย หอมม่วงเยี่ยมอย่ามาแก้ม มึงอย่ามาแจมเด้เฮียโอ้โหขึ้นดาวอีก วิ่งผ่านเฉยๆได้ไหมวะ ผ่านมึงเห็นทำไมมึงไม่ยิงด้วย มึงจะยิงทางไหนเอาสักอย่าง กูเลือกไม่ถูก จุดก่อน โอ้ยยิงได้หลังตัวเดียวรถแม่งก็มา เรียกรถมาแล้วไง ดิ ทันอยู่ผมอึดเพนปล่อยทับพายจอบนั้นก่อนไม่หายหรอก โอ้โห3 ดาวไอ้บ้าไอ้เหี้ยขึ้นเร็วที่หาย กูยังไม่ได้จะทำเชี่ยอะไรเลยทำไม3 ดาวอะ โอ้นั่นดิไม่ได้ทำผ่าอะไรเลยไม่เป็น3 ดาว กูยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยเจอมัน3 ดาวอะ บ้าม่วง อย่าบอกนะว่ามึงระเบิดรถสะพายกูกันเนี่ยไอเวนเอ้ยกูอุตส่าห์ยิงให้มันไม่ระเบิดแล้วนะวิ่งหนีลูกผมวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วเนี่ยจะบอกว่าผมวิ่งมาอย่างไกลมันยังมองหาเราอยู่เลยพี่จะกลับไปที่รถได้เพราะว่าเปิดแล้วจะได้ยินเชี่ยแม่ง2 ดาวอีกผมกำลังล่อสีม่วงออกมาอยู่พี่มันไปหาดีมั้ยนั่นไปตรงนั้นมีสีแดงอยู่บานเลยนะเอาสไนด์2 สีแดงเอาเดี๋ยวนะมึงเรียกพวกมาดักหน้ากูเลยเหรอไอเวเด้ยวิ่งย้ายเขาไม่ไปกิโลเลยเอาดิแม่งไอ้ซัพพลายยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมอยู่ที่เดิมดาวหายแล้ว
เหลือแต่สีม่วงบนภูเขา หมดจริงอันนี้ของจริงหมดแล้วไอ้ม่วงมันเห็น ไม่เห็นพี่โจอี้ใช่ไหม มันได้ยินเสียงแล้วมันลงมาร อมันไป เก็บกำลังวิ่งไปเก็บไปอยู่แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยรถสปายก็มา ไอ้ม่วงก็มา อะไรนักหนาเนี่ย พอกูกำลังจะเลิกเนี่ยแม่งมาจังเลย Ready for the rebels to come get it. That's what I call a full-service outfit. ได้5,000แล้วเพน จะบวกของกูไม่น่ารอบนี้ กูพร้อมบวกแล้วไม่มีภาระแล้วใช่ไหม เก็บของเรียบร้อย เขียนนี้มันเขียนไอ้ม่วงดีมันเลยเยอะไม่เลิกตามเลยเหี้ยตามที่หาย มันเลิกตามผมแล้วนะมันไม่เลิกตามพี่โจอี้ El reporte indica que no hay signos del enemigo. Todas las unidades pueden retirarse. ลวงหนึ่งไอ้ม่วงที่มันวิ่งตามพี่โจอี้อยู่ จะบวกมันอีกอะ ก็มันวิ่งตามพี่โจอี้ไงผมก็เลยเก็บมันมาไปแล้วใช่ไหม ฮะ มันไม่สนใจแล้วใช่ไหม วิ่งกันลุกบนเขาเต็มเลย ดิไอ้เหี้ยมึงมาวิ่งดักหน้ากูทำไมเนี่ยให้กูเดินสะดวกเหอะ โอ้ไอ้เหี้ยยิงไม่ถึงแน่เลยอุ้ยยิงโดนด้วยแต่ไม่ตาย ยิงอะไรยิงตัวบนเขาอ่ะ 600 เมตรอะ โอ้โห โดนบ้า อยากมันขึ้นเนินด้วยไม่ใช่อ่ะกระสุนมันไม่ได้ย้อยลงมันย้อยขึ้น นี่โดนด้วยโอ้ลองช็อต achievement unlock โอ้โห600 เมตรเหรอเว้ย La búsqueda no dio resultados. El enemigo se ha retirado. ไอ้เหี้ยยังจะเห็นกูอีก Hostile down. โอ้โหแม่งวิ่งมาหาผมเต็มเลย ฮอมาไอ้ดีฮอมา พี่โจอี้ไปเรียกกันมาจากบนเขาอะแม่งวิ่งมาหาผมเต็มเลย มันไม่เห็นพี่ไง มันเห็นผมแทนไง แล้วเราวางไม้ไว้เพื่ออะไร เฮ้ยระยะดีเลยเว้ย603 เมตรเมื่อกี้ ขนาดไม่ได้อัพยิงย้อยเนี่ยว่าจะอัพอยู่เหมือนกันแต่รอโดนเวล15ก่อน No hay ningún contacto en la última posición conocida บางทีพอใช้โดนแล้วไม่ค่อยได้เข้าไปในพื้นที่ไง Hemos perdido contacto con el enemigo. Retírense, repito, retírense. เอาไงกับมัน ฆ่าแม่งให้หมด มันมาเรื่อยๆอ่ะเคยหมดที่ไหนเฮ้ยน้ำมีบอกไม่ได้ว่าโอ้โหผมไม่ว่าได้ ต้องยิงแล้วย้ายจุดยิงแล้วย้ายจุดอะแล้วเดี๋ยวมันจะหมดไปเอง ผมเคยทำอยู่ตอน Open Beta แต่ที่ว่ามันมาเยอะกว่าโอเพน โหมันปรับให้โหดขึ้นเอาเว้ย พอมันขึ้น1 ดาวปุ๊บเราก็ย้ายจุด พอมันขึ้น1 ดาวเราก็ย้ายจุด Nuestras tropas han chocado con fuerzas enemigas sin identificar. Nos reportan varios
เพราะว่าถ้าขึ้น2 ดาวปุ๊บมันจะเรียกพวกมาเพิ่มเลยแล้วมันจะยิงไม่หมดสักที หาพี่ไม่เจอหรอกอันนี้ไม่เห็นตัวพี่เลยไม่ขึ้น2 ดาวเจอใครวะเจอทีมใช่ไหม กำลังมาเก็บมันบนภูเขาอยู่ มันเหลือกี่ตัวน่ะ3 ตัว บนภูเขาเหลือแค่เนี้ยหมดละเหลือแต่ข้างล่างละ เหลือ3 ตัวบอกว่าผมนี่ยังพวก มองไม่เห็นตัวข้างล่างเลยวะ เฮ้ยมันหายไปดาวหายไป มันไม่เรียกพวกเพิ่มแล้วไง แต่ผมมองไม่เห็นตัวข้างล่างเลย หาตัวเราไม่เจอไงมันเลิกเรียกพวกแล้วมันเลิกตามหาเราแล้ว Déjenos en paz, carajo. ¿Ahora qué? เนียนๆแบบแนบชิดยิงพวกนี้น่าจะเวลขึ้นเลยนะ ขึ้นเวลขึ้นแต่ใช้เวลานาน ต้องยิง1,000 ตัวละมั้ง เพราะเคยเวลอัพจากยิงไอ้พวกนี้เล่นอยู่เหมือนกัน ตอนโอเพนเบต้า ยิงไอ้พวกนี้หมดนอนเลยไม่ทำมันเป็นนี่ เออ ยิงให้ลากไอ้พวกบ้านี่ That's one less bad guy. หมด Good shooting. Let's clean up and move on. หมดแล้ว แล้วก็ไปนอน วางไม้ไว้ทำไมเยอะแยะ ระเบิดไปแน่ เออพอตกใส่ไม้ด้วย เฮ้ยไม้ไม่ได้ระเบิดเพราะฮอระเบิดเพราะอะไรไม่รู้ เดี๋ยว เนี่ยมันมีปืนเข้ามาเนี่ยนั่นแหละพวกม่วงมันเข้ามา